steward แต่ request ช่วยบอลจัดแปลงครั้งน้อยไม่อันนี้ตรงบัมกระทุ่มให้อันนี้ตรง steward กระทุ่มครั้งเราปันเราต้องพูดที่ข้างซ้ายหวยไม่ตรงไงบัมกระทุ่มให้ไม่เขากระเกยนายนะบัมแม่กระตุ้มไม้นะพลาสติกเชื้อกระทุ่มเราปันเราพูดที่ข้างซ้ายหวย อันนี้ก็กลุ่ม B ดวง competition ให้อาสามังมีล้นเขาคำนาตัดเขาปนิเทไม่ขังแต่ควายนนนี่กวางใจนะขลาดตัวนะคำนากงควาลนะบ้ามีตินเขาเทคำนานิวไกตรงลูแต่กิ้งนี่นะอันนี้ก็นี่ควานนะบ้ามเทสามีแต่คำนากลอยดนาซาโลนี่ไม่ตรงเทคำนาอาศัยให้ขลาดอาตรงโคแองเกิลพิเรนาซาแล้วก็มีคำนาควายให้ list ให้37ให้คำนานายนะบ้ามเทไม่ให้in random order กุมนาปาปะโลนี่ arrangement สุบามีดักเขาจิงเกา Baptist Church ปูจิง Baptist Church ตารุง Baptist Church มุกตีนำได้ Baptist Church Zion Baptist Church ซิกุยลงเรงซาน Baptist Church กาลาลวง Baptist Church มาขวบ5 Baptist Church ต่ออัตาม Baptist Church ลงไม้ Barak Valley Miss and Standard Church ลวงรัง Baptist Church ทุยจาง Baptist Churchดุยลวน1 Baptist Church ดุยลวน2 Baptist Church นำเขาหลวง Baptist Church ตะมันลงคุมซี5 Baptist Church ตะบังหลวง Baptist Church Town Center Church ตะมันลง Baptist Church Council เซกุหลวง Baptist Church อบุงเซียง2 Baptist Church หลวงเกา4 Baptist Church อบุงเซียง1 Baptist Church ส่วนรำ Upper Baptist Churchเตาบอม Baptist Church เซียนไกนำได้ Baptist Church จวงพูน Baptist Church ลองเกา3 Baptist Church มะกวย Baptist Church รำไกแสง Baptist Church นำดุลหลวง Baptist Church คุมซี3 Baptist Church ตาวน์ Baptist Church คุมซีเทียนซาง Baptist Church เตากวกหลวง Baptist Church ทิงเกา Baptist Church อาคาดมีกอนเทาซัม Baptist Church ก็ไว้นะchurch ตำรวจนะจะในคนนะใส่กลุ่ม B ดวง choir competition ให้ตะไกได้ปะนี่สามีแต่ไม่ไกอินเขาเกาอินดาวเรามีตรงแทงทวนกูเออันนิวปังเขาจะควงสมัยนิวตรง honorable MLA 53 SDAC สตรีจังยำหลงปานไหมคันนี้ก็กายปุ้ยกองตังเรานะบ่แม่อันนิวมาตักขัดริวแล้วไม่สนับบันหิวเราข้อแล้ว Group B competition ตรง judges นุ่งก็ยังแต่ป้าเราได้ไหมโอซาโอเบดเรียมไหมโอซากามากุยกังไหมโอซาดินจุยหลงกังไหมโอซาไกเบียนกำมังกาป้าไหมกานไหมรองไหมเดวิดกังไหมกังคุยกังไหมอันนับเบากอนไหมกังคุยกังไหมใช่นี่ก็ตรง judges นุ่งก็ตรงสันให้ก็นิวตาเรียวล้มไม่สุนับบาดบาดได้ไม่ใครฮิลล์นะคะนิวตัวโอซาโอเบดเรียมเรนาใส่ตรงกรุ๊ป B competitions ขอ soprano ขอซาลบนี้โอซาคัมบากุยกังมารีนา alto ขอซาลขังเงคุมาโอซาดินจุยหลงกังมารีนา tenor ขอซาลบนี้คุมาโอซาไกเบียนกำมังปามารีนา bass ขอซาลขังเทโอซาการไม่รองมารีนา dynamic ขอซาลบนี้โอซาเดวิดโกลมารีนา rhythm ขอซาลบนี้โอซากังคุยกังไม่ก็มารี harmony ขอซาลขังเทโอซานัมปอกวนมารีนา diction ขอซาลบนี้คำมีเขาจะกังคุยกังไม่ก็มารีนา performance factor ขอซาลขันเททอนกูเท
อาตาวเจสส์นนกอยรนะจำดานนะคันนี้ ready สนะบัมบ้าไม่กันเขาดลาในเทนี้group A ตอง choir competition แต่กายนะนี่กวยตะไคร้เรากันเทสันจุยมีร้านนั่นดิเทดลาในสาเรากังคุมนะ68 serial งันแต่กุมนะก็กวยนะ first ลางอมกันเทสามีแต่กุมนะเขาดาวเรามีตรงเทกุมนะ first ลาเราก็ไม่ church เรกจะรุกนะแต่สัตว์ขันตนี้ไม่ก็อิมนะบานดับเราทุกคนนี่เย้ทั้งกุเทก็น่าอาศัยส่วนไกลเดนี่ไม่เชิร์ชตำรวจน่าจะในครั้งนี้ส่วนจุยน่าส่วนปันเทคันดูกวยนี่ก็น่าคันดูกวยนี่ first ร้านน่ะกวางดับปันสันเทคันดูกวยตัวนี้บานได้น่ะดับลงเขา thank you ก็น่าอาศัยมั่งไม่ลงเขาอันนี้กวยตรง judges นุ่นกวยคนน่ะready สุดเทสามีตรง confirmation แต่ที่เราไว้ไทยท่ออันนี้กวยตรง choir competition ให้กำนักกะเฮาปนิเทกำนักไม่ไกลไม่น่าดุงจุยนะดุงโลปุโธตัดกะลูไม่ตัดนับไม่กงนับไม่กวยนี่กำบัมแต่ลาจุยนะลาโลกันนี่ไทยอันนี้กวยต้องอาศัยตรงกะลานตนตานดวนให้ตัดไกลขังสุปันเทสามีไทยไม่ไกลไม่น่าเขากำนักเขาอินดาวดับมีตรงไทยอันนี้ group B competition ให้กับเขานับปั๊มปนิเทมีหูเขา central committee ขังกันตีเราเว้ central committee เรื่องนักการลาปเดียวกายมีเราทวนไม่ใช่นั่นในรอบของเทศตัวนั้นไงเดี๋ยวในตัวนี้เราคงต้องเจ้าเจียนผ่านคนเลย day one โดยเรากันเทอาศัยให้นี่จิบังเท prayer of a powerful praying woman ตัวมีตรงคออันนี้ตัวสวยปุ่มตันไม่มีตรงลำคอเราสวยนะเรากันเทจิบังหุยในเราจะน่าใส่ทิ้งไงไม่นี่ของที่เราเทเราคงต้องถึงคุณนะบังคอใส่ที่มีกันในที่เราดำมีคอยปุ้ยนั่นกวยนี่จิบซุยนั่นจิบวงของไอ้ตัวนั้นนี่ไงกลำกี่ทั่วเดี๋ยวเราในตัวกุมสั่งมาแค่เดี๋ยวเราในตัวคงปงกันเนี่ยติ้งกันมันก็คุยสเตสกันเนี่ยดิ้งประเด็กว่ามีแต่หาวไว้ปฏิกิไอ้ก็มาอยู่ตรงโดมิทรีดังคนนี้จิบเท้าใจรับเจนะสินว่ามีแต่สุดฮะที่กินใส่ตัวคงสรุปเผาให้ริมมันรัดวะทั่วนุคงสนายเผาริมปนิไทยมั้งไงปุ้ยนั่นให้จิบไก่มีบงคุมแท้มันใส่ให้ที่มีไงมีที่เราต้องมีลงคออันนี้พร้อมคอมมิตี้เบียร์ทั้งเลยนะเซ็นทรัลคอมมิตี้เบียร์ทั้งเลยนะอันนี้ทุ่งกูลงนี่ไหมมันใส่อันนี้ตรงสักคงสมัยอันนี้ตรงเอ็มเลทำไมลองเอซีตรงนี้คงตั้งกับบ่ไหมอันนี้ก็ไก่ปุยนี่คงบ่ไหมกันอยู่แต่อันนี้ไม่ไก่นู่นหัวคอทุนดีลงนี่นะกันส่วนในดิ่งเท้าตรงนี้อันนี้ตรงโปรแกรมให้ดาวให้อันนี้ก็ซาวด์คันนี้ไลท์ยิ่งบางจังคุยให้ลูกส่วนแต่ละส่วนไงขังได้ไลท์ก็จอกดันซิ่งไลท์ที่นะบ่ไหมอันนี้โฮลก็กวยนะกันไงนะบ่ไหมอันดาวเกาโลตัวนั้นมันก็อินสูนะบ่ไหมนั่นนี่ลุ่นดาวมีการคนนี้ควรไงนะเพราะว่ามีตรงซาวด์ก็กวยนะฮะ 100% อันนี้ตรงตำแหน่งลอง MLA AC หรือนะสปอนเซอร์เราตรงไงไม่ไงนะบ้านหิวหรอกกันอยู่นายมีปานเลยอันนี้ตรง leader ไงมีนายมีปานเลยอันนี้ตรง women conference ไงเนี่ยตะไคร้นะบ้านตรงไงตรงมีแต่อันนี้ตรงsorry มีเลยตัวนี้ทุนกูลงนี้เราหวังเรื่องนักตรง ministry คนนี้ก็กายกับคนนี้เราหวังเรื่องนักสุหิมไงนะที่เรามีสตูดิโอตรงมีแต่มีตรง 5th women conference เบียร์ทั้งเรื่องนะ greetings แต่ก็มาที่เรานี้ลำไว้นะเขาก็ตรง ministry ดวงไว้นะเขาคำนำมีตรงมาอ่ะเราหวังเรื่องนักสร้างใจเราปฏิทินตรงมีแต่หวังว่าไม่มาทิวนะตรงขินส่วนนั้นใส่ให้ central committee เบียร์ทั้งเรื่องดิ่งทางนะก็มาสาวเราตรงนี้ไอ้ก็มาไม่ไกลนู่นหัวเขาลุนเลี้ยเราไม่ส่วนนี้ก็มาเก่าเหล่านี้สารนันเจเราในดิ่งทางเราอันนี้เจียนไม่สักคงสมัยเซอร์แจงเห็นลงปานไหม honorable MLA 53 STAC ไม่ดิ่งทางไม่ไกลนะบ้านหิวเราก็ไอ้ก็มาก็ไม่เลยกวางสาวไม่ madam Gracie ก็ไม่นี่มาตะขันในดิ่งทางเราเนอะก็กลายเป็นเรื่องนี้ปังเขาคงดิ่งเราบ่แม่เจียนไม่ต้องกลายปัดสินะอันนี้ตรง chairman หรือนันเจียเรานะมีตรง conference ส่วนนิ่งโตนะบ้างขังมีมินโตที่นักที่เรานี้อันนี้ตรง chairman บ้านคนนะทำที่เราเนอะ
ไม่ไงนบันหิวเราก็หิวสังไม่เราเส้นหมดเด้แม่ดำของที่นี่ที่เราเนอะไอ้ก็มาอยู่ตรงเซอร์เอมิเลไทยลากงไม่ก็ตรงออฟฟิเชียลสุนนายกันอยู่กันปงุตัวนี้เจียลเราในดิ่งเท้าเราเนอะกันจันสุนนะเดเร็กพอปรับลักเองกันปงุไทยดิ่งเท้าเราเนอะกันอยู่คนที่นี่นิ่งเต่ามีตรงคอนเฟรนซ์นิ่งเต่ามีตรงสุนะเมมเมนตัวนักที่เรานี้เจียลเราในหำเราเนอะก็ไทยทั้งที่เนี่ยพวกเราหนังดงว่ามีตัวนี้ดิ่งเท้าเราพวกเราหนังตัวนี้ดิ่งเท้าเราเราคงไงไม่ได้มีพานเลยอันนี้ของลีดเดอร์ก็ให้ไงไม่ตีเราหน้าบ้านไหมรัศตัดไหมสปิริตชัลสมัยอันนี้ตรงบุมังปันตีโคกระดันหน้าบ้านไม่ลีดเดอร์ชิพนี่ของตีเราไม่พานเลยมีตรงพร้อมให้ไงในตะไคร้หน้าบ้านตรงไม่ไงในกายกายคุ้นคังก็ในตรงมินิสทรีของคนในตันตลอดหน้าบ้านโคตรงมีแต่ทั้งหมดที่ไทยเราตรงเซ็นทรัลคอมมิตี้เบียร์ทั้งเรื่องมารักดิ่งเท้าหน้าบ้านปุ่นนี้อันนี้ดูส่วนมีตรงเก็บตัวเจ้านะมารักดิ่งเท้าหน้าบ้านปุ่นนี้ตรงมีแต่ที่ไทยเราตรงนี้ทุนผู้ไทยกายเทก็ไม่เทอันนี้ก็ยรนาจะคงสมัยเอมิลีดัมลอง53 Assembly Constituency ตรงเอมิลีให้อันนี้รักเขากองเราตั้งเราบ้าไม่เทลายนะก็เขาเรนาอันนี้ก็ขังกติวเราไม่ตรงลาซาแต่ก็ไม่เรนาซาเรากันเดียวขังกันแต่ตีเราไม่ตรงเทอันนี้ก็เจียนไม่ตรงบ้านป้าแต่ก็เลยนะบายเราเด็กคนนี้ตรงเอมิลีขังก็ไม่เรนาอันนี้ก็กองเรานะบ้าไม่ปุ้ยสมัยก็คันนี้โฮลคือกองเรานะบ้าไม่ก็ขังก็ติวเราไม่ตรงลาซาแต่ก็ไม่เรนาซาเราไม่ขังกันตีเราไม่ตรงเทก็ไม่เล่าทวนใส่ให้ที่มีกว่าฮักไม่ก็เห็นนะล้วนปงูตรง Women Conference ตรงตะไคร้ไม่ตรงที่มีกันในไม่แท้ใส่ให้เดี๋ยวเราน้องตอนนี้ก็นะตะไคร้ไม่ตาอันนี้ witness สุดแท้ไอ้นี่ witness สุดเลยนั่งนี่บัมกระทั่ง witness สุดมาแค่เจทีวีขนาดออนไลน์ขนาด witness สุดเลยไปนะสวยเอ็มเราเต่าหนูบัมไม่โปรแกรมให้มาดิวก็ไอ้นะเราคงต้องทงคุณบัมตรงใส่ให้เต็มกันในไม่ตรงเต็มเขาอันนี้เราคงต้องทนดักขังเราคงต้องสวยเอ็มสักดักขังอันนี้ใส่ให้วงกรีนบัมไม่ให้ไรเล่งมาเขาอันนี้แต่ดำลองนบัมไม่รู้ไม่ตาเจียนกระดาษเราบัมไม่ใครเป่าเราวงแต่ไรเล่งมาเขาทุ่งกูเรานี้ใส่ให้ Fifth Women Conference of the Rongmei Baptist Churches Council ที่ตรงเขาปุ่มเอเรียเขาอันนี้เราเต่าเราบัมไม่ให้ไปนะที่ตรงเอเรียเขาบัมไม่มันใส่กวย churches กวยแต่นี้ไอ้ทุ่งกูเรานี้อันนี้อุ่นรู้ไม่ให้สังกัดไม่จะได้ตัวไม่ให้อันนี้ witness นะอันนี้ลงกงตรงล้วนปงูตั้งไม่ให้มาทั้งก็มาตะไคร้มากันเขาอันนี้ไปนะ progressive สมัยตรง
conference อันนี้สาวริวที่ตรง conference อันนี้ก็ลอยเท่ตัวมีให้เขาไปเลยก็มาใส่ตรงโปรแกรมก็เป็นตรงเต็มเองน้องไอ้สักห้องเหล่านี้ไม่ไปนั่นหน่อยGodly women in the changing world ตัวเป็นตรงทีมเขาอันนี้ตะไคร่นะมันไม่ตรง conference เขาไร้ซ้ำพงงไม่อันนี้ขังไปนะกระติวเราไม่ปรินี้สู่เรากันแท้สู่ดับนี้Reverend Apila Thangal Women Secretary MBC ตอนนี้อาเบียเรื่องนี้ริวเรามาเลยทงกู้มาเลยที่ตรง Women Conference ตรง Greetings ที่เรานี้คราวนี้ Mistress กริวกาเลี้ยวกาไม่โกซา Founding Managing Director Counselor Center for Integrated Counseling Services โกฮิมานักเล่นเรื่องนี้ก็ก่อยปูเลยก่อยบ่แม่อาเบียเรื่องนี้ก็แต่ริวเราไม่เลยสักคงสเราไม่เลยที่ตรง Conference ตรง Greetings ที่เรานี้เห็นอะไรมึงอ่ะอันนี้ปังเข้าไปนะอันนี้ตัว resource กระติวเราไม่ตรง Felicitator ไปนั้นดุงมาไหมกันอยู่สันโปละแค่แกอันนี้ตรงเสียดเขาทุนหน่อยบำเทไม่กุ้ยนี่แต่อาเบียเรื่องนี้ไปนะทุ่งกู้มาเลยสักคงสโลมาเลยที่ตรง conference ตรง greetings ที่เรานี้คราวนี้ที่ตรงมุงตรงที่ตรง women conference ตรง committees นะบ้างไหม central committees นะบ้างไหม chairman co-chairman คราวนี้ก็ตรง executive กุ้ยตัวนี้อาเบียเรื่องน่ะริ้วเราไม่เลยสักคงสเราไม่เลยที่ตรง conference ตรง greetings ที่เรานี้ก็มาใส่ตรงมุงเขาวงเราบ้างไหมเจนไม่ตรง pastor นั่นนี่ดุงบ้างไหม association ตรง secretary อาจุนี่ดุงบ้างไงพ่วมตรง leader อาจุนี่ดุงบ้างไงคราวนี้ที่ตรง area ตรง leaders กุ้ยตัวนี้อาเบียเรื่องน่ะไปนะทุ่งกู้มาเลยสักคงสเรานี้compare กุ้ยตัวนี้อาเบียเรื่องน่ะ conference ตรง greetings ที่เรานี้นั่งนี่เรานะที่ตรงมุงใจสิ่งนั้นใจเราไม่ให้เราหวังหิมข้างไงตัวนี้ได้นั่งนี่ในเราใจเรานับวัวตัวนี้ได้มาสโลนี่แท้คำตับตามกันเขาเจนไหมอาปุยนั่งกวยใส่นั่งนี่ตรงเต็มกันเขาใส่ไอ้นี่คงเราไม่ดิ่งเต่าเราไม่ให้เราหวังแต่ทงกู้มาเลยนั่งนี่ไม่ก้อยนะเขาเบียงเรื่องนี้ก็คนไม่เบียงเรื่องนี้คราวนี้ตำแหน่งร้องเบียงหันเราก้อยเราเบียงเรานั่งนี่ขังที่ตรง women ตรง greetings ไม่ไหวนะเขาที่เรานี้ไม่ไหวนั่นในโลบังกันแน่กันแซกอันนี้ให้เก็บหน่อยนะใส่ให้ที่ตรง women conference เราดอกมีให้อันนี้เราหวังว่าทงกู้เนี่ยทงกู้บางข้างในตัวมีให้ไอ้นี่ไปนะ realize เว้ยเราหวังว่าทงกู้เขานั่งนี่ใส่กระด้วยนะบ้าไม่ให้บริง่ายไม่ถูกเรากันไทยใส่ให้นี้ group A B ตรงลูคอมเพติชันส่วนนี้ไม่ตัวมีให้ไปนะไม่ก็เห็นแล้วนะ witness ส่วนนี้ไม่ตัวมีให้เขาถึงว่าไม่ปุยก้อยให้สันกายไม่ปุยนุ่นเน่ตัวมีให้ไอ้สโลนี้แก้วทุกนั้นเราหงแล้วนะอันนี้ตัวเจ้าไก่ผมต้องไทยเดียวให้เราไม่ปุยก้อยแล้วนะอัตทวนมันมีให้นี่ตัวมีให้เราหงนะในโลนะอันนี้ตัวแพงใจผมต้องไทยเจไม่ปุยก้อยเลยอันนี้ใส่เราหงแล้วทวนมันมีให้ฮิตรงตริกรุ่นนัสนัยขนาดสุยแผ่วที่เราไม่หลงขนาดทวดไม่สุริเข้าตะกันกระถือเข้าเราหงแล้วที่เราไม่ปันตีอันนี้ทวนบัมเข้าแต่ไม่ใจเมื่อวันนะเข้ากระติวเรานี้อันนี้มาตะขันได้กันที่เขาลงมาไม่ให้เราระดับที่เราไม่ปันตีตรง purpose แต่ใช่ให้อันนี้เขาดินกันด้วยก็เลยเราได้ตรงไทย godly women in the changing world อันนี้เราทำมาแต่เราสับแต่ไม่ปุยนุนสุนะกันที่กันลายไม่กันเขาลงข้างตัวไม่ตรงเทมบังเขาอันนี้ใส่ conference เราตัวว่าไม่ให้อันนี้สักแล้วเขาใส่วงอันนี้รู้ส่วนนี้ไม่จะไม่ให้เราหงหิมข้างส่วนมันตรงได้ just point บูรณะใส่ competition ส่วนไม่ให้เราหง mix แล้วของ competition ส่วนตรงได้โลไม่ price โลไม่ตลาดไม่เราหงหิมข้างอันนี้ลุงได้ผมตรงไทยปูนปิวปูนก็ไม่ปิวเรานะเราหงตัดทวนอันนี้ไม่ก้อยน้ำหม้อเขาเราไม่ปุยนุ่นก้อยนี่สุยมเราโตไม่ปุยนุ่นแน่ตัวไม่ได้ลุงเลี้ยเราไม่ให้อันนี้ witness สุดโต่งเราไม่ให้เราหงหิมข้างได้ที่ก็มันแรงขนาดเจไม่ก้อยเลย
อันนี้ godly woman ตัวนี้ไม่ตัวไม่ให้รถซับแต่ไม่ปุยนนตัวนี้ไม่ให้ตัววิเคราะห์กบังบีโซ่ตัวไอ้ทอรอดท้ายไม่อันนี้มันหลงไม่ให้สันไกไม่จัดเลยกบัมเขาตะโรแล้วไม่กันเขาสเตทกระทมเขาตะโรแล้วไม่กันเขาอันนี้ตัวลุงแซวเขามณิปุรเขาแซวเขานากาแลนด์เขาแซวเขาอาซัมแห่งแซวเขาหลงไม่นุนขังไปนะลุงโดขังกบัมไกไม่ตีเราบ้าไม่สันไกไม่จัดโทษหลงไม่จัดขันนี้ไรตัวมีให้อ้ายนี่เขาไม่ขัดเลยก็สันไกไม่จัดให้เราหวงต้องนิ่งมาเขาลงมั่มได้เซลตัวมีให้สักแซวเขาเจมาก่อยเลย godly woman ตัวมีให้อันนี้ใส่ให้ที่ตรงลงนิ่งที่กระลวนตะขังใส่ให้ก็ไม่ตรงคอนเฟรนซ์เราต่อว่าไม่ให้นางอายกระไล่ของลงข้างในของไอ้ตัวมีให้มาก่อยนะครับกระดิ่งเหล่านี้กันดีให้กระไล่วงไทยกระไล่วงไทย in the changing world ตัวมากันเขาอันนี้ให้โมบายและสินได้เดียวให้2022เขาได้อันนี้ตรงเน็ตเวิร์กให้ 4G ตัวน่ะแต่ว่าเส้นมันไม่แต่แต่ตัว 5G กันนะแต่ว่าเส้นมันไทยกันดีให้กระไล่วงไทย in this changing world กระไล่วงไทยตัวนี้อันนี้ไทยนะบ้าไม่อันนี้ตรง day to day life ของไทยนะบ้าไม่กี่อันนี้ตรงลงไม่ปันตีให้กระไล่บ้าได้โซ่ตัวนี้ให้อันนี้สักบางข้างในไงใส่ให้ก็ไม่ตรงคอนเฟรนซ์เราตอนนั้นบ้าไม่ให้อันนี้กระไล่น่ะลงเข้าตัวน่ะอันนี้หังให้ก็ไม่ตรงแพลตฟอร์มที่ไหนบ้าไม่ตรงไทยก็ไม่ใช่ให้ก็ไม่ตรงแพลตฟอร์มใครไอ้นี่กระไล่นี่เท่อันตรงคอมมิชเมนต์เราหวังเขาทีมบูนี่เท่ตัวไม่ตรงคอมมิชเมนต์อันนี้น่าจะก็ไหลเขาอันนี้มันร้องไม่ให้ร้องเองไม่ถูกร้องเองสุดให้ใส่โลนัสนี่แต่แม่ร้องวัวไม่กันเขาตอนบัพติสต์เชิร์ชทิ้งก้มพักขัดตั้งไทยตัวน่ะ centenary celebration สุดแล้วกันเนี่ยเชิร์ชสุดแล้วเนี่ย platinum jubilee celebrate สุดกันเนี่ย golden jubilee celebrate สุดกันเนี่ยอารามเร่งร้องไปเชิร์ช93 years ตั้งไทยรอดrunning ปันไม่ตัวมีให้ running นั่นนี่ลงมาไม่ให้กี่รถสับตัดเข้าตัวมีให้นี่สักบางข้างในยันเจมาไว้เลย running ไม่ถูกอันนี้ใส่ running ไม่ตรงเขาสุนะ women conference ตะไคร้ผมตรงไทย running ไม่ตรงตอนไทย running ไม่ตรง event ไทยให้กี่ running ไม่ตรง event เขาอันนี้รถสับตัดนั่นลงมาได้เจ้าตัวมีให้อันนี้รถนั่นสักบางข้างในยันเจมาไว้เลยอันนี้กันดีเขาลงไม่กันเขาไซนัสนี่อันนี้ให้รู้อาเขียมเป็นไทยจุดน่ะปวนปิวนั่นแหละอันนี้ลุ่นให้กลมสนี่อาสามให้กลมสนี่อเมริกให้กลมมัมสนี่อาซีให้กลมมัมสนี่นะมิเชนเขานี่เสียไว้เสียเลยหัวนี่ขลักเลยเขาหัวไม่กันเขาปุยนุ่นตัวกตินะปุยเทจุดที่มันทูที่โน่นนั่นคงสังสิเสียกระตุ้มมาของไอ้ไส้ให้อัตุงลิปสติกแต่แห้งไม้บนนี้มุมไม้บนนี้ตัวเป็นแซ่บของไงอันนี้ physical appearance เราต้องไปตรงกับที่นั่นเชื่อเราเนี่ยอปุยให้อันนี้แต่โป้เล่าแท้อากอยตั้งปุยตะปุ่นก้อยแต่โป้เล่าแท้อาศัยบุ้งไหนอาศัยรู้ไหนอากอยน้อยเนี่ยอันนี้ตั้งปุยตะปุ่นกันแต่โป้เล่าแท้โป้เล่าไม่น่ารักมันก็ไม่ให้อันนี้แต่หอยในเรานะซ้ำเรานะอันนี้แต่ที่ลงได้แถวเราแท้อปุยให้ติงกุมสุยตำรู้ให้กันนอนนั่นก็ขังตัวน่ะ Sunday ปุ่ม every Sunday ละคนมุนเทียงอะก็ไม่กันนอนนั่นก็ขัง20-30 years ก็ลุงก็กำจัดอยู่ witness สวย20-30 years กันนอนนั่นก็ขังมุนเทียงอะคนไหนเราก็ไม่ได้อันนี้ witness ไม่ได้อะก็ขังตัว beauty ตัวน่ะแต่เอากายตรงลุงให้มันใช่มิกซ์แเขาบิวบางคนสนี่เอากายของตัวบิวเทสเราหวงตัวทนมันตัวไงอาศัยบ้งให้เมื่อวันจะถ่ายไทยได้ส่งลงตัวอเมริกาไม่ผู้ให้แต่ US เขาเราหวงต้องเซมโรยสุนัข pastor senior pastor สุนัขเราหวงต้องแลปกตอนบำไทยอาศัยรู้ให้แต่ให้มันนี่พวกกอร์เมนต์ตรง IS officer เขาสนับสนุนตอนบำไทยฮิรูแต่อันนี้กันดีไม่เชื่อมรอยสุขังกันดีไม่ต้อง representative สุขัง responsible ให้ที่เราบำไทยบางเขาใกล้ไหมป่วยก่อยน้องป่วยนี่โรซ่าขัง doctors เรานะก็ไปแต่ให้ specialist เราอันนี้
กันยี่เขาต้อนขังแต่ไทยก็ขังกระมาตอนมันไม่อากอยขังสุนัขตัวบิวนิ่งไทยให้ตรงสวยงามไทยอันนี้กันยี่ไม่เขา success สมควรอันนี้ขังตัว success สุดท้ายนะลุงว่าไม่หายอปุยตรงหอยในเราไม่ปอนไทยอปุยแล้วนะหอยในเราไม่หอยในไม่เปลี่ยนไม่น่ารักมั้งอ่ะ Sunday ปุ่มมุนเทียงอ่ะ fasting สุนัขติ้งกลมสุยตำรู้สู้โล fasting สงฆ์เราไม่ทายแต่อากอยตำปุยตะปุนน้องก้อยกับพังตรงไงตัวไม่หายร้องเห็มของไอ้แก้วต้องงำตรงไงที่ก็ไม่ปุยก้อยไหมกันนอนนั่นก้อยขังหอยในเราทายไหม fasting เราทายไม่ปุยน้อยไม่ปอนเขาหน้าอากอยตำปุยตะปุนน้องก้อย success ตรงไงตัวไม่ร้องเห็มของไอ้แก้วตรงไงก็มาปุยขังบันตีลงเซ็งกับตีลงเราว่ากันนอนนั่นขังนั่นละมากระเตานั่นก้อยขังหอยในเราขังกะเกนไอ้ตัวไม่หายอ่ะตรงเราสวยสุดแต่ไอ้สวยบางคนไอ้เจมาไว้เลยอันนี้กันดีเขาลงเป็นดังใคร godly woman ตัวไม่เกี่ยวเฮ้ยในมาเขาอันนี้กระทุกตะกุนนักของเอ้ตัวไม่ใครเอาก็ให้ตรง experience ตัวต้องเหมือนกันคนละใส่เจไม่ปุ่นนั่นก้อยเขา acknowledge เรามีให้เฮ้ยในมาเขาอันนี้บูแถวเราเขาเฮ้ยในไม่เขาอันนี้กระลวนแถวเราเขาเฮ้ยในตั้นไม่ปุ่นนั่นสุนัขลงเขาอันนี้กระรำเราเขาตัวไม่ใจมาไว้นะเขาเจไม่เหล่านี้ลุยแม่งก็ไม่เอาก็ให้กับคนข้างนี้เอาปุยนะหอยในเราก็ไม่ fasting เราก็ไม่ตรงกระทอยทอยรำทุนั่งนิ้วตรงรัสวยนั่งนิ้วตรงทุกไม่กลุ่มเราไม่ตรงรัสวยแต่นั่งนิ้วตรงนั้นข้างนั้นรำงากันดีไม่ข้างกระทอยเราตัวเป็นได้แต่ไม่แต่ลืมง่ายได้ไม่น้อยก็มันจะพระใช่หัวมันไม่ไปกล้วยเลยให้ตรงคอนเฟรนซ์เขาให้อันนี้ลูคอมเพติชันสุขังของตัวรำไม่อันนี้ตรงแรมลูเรียเราข้างรำไม่อันนี้กระดุยนะบางข้างนั้นรำไม่อัตวงลุ่มไม่ตรง stand ลุ่มไม่ตรง commitment ไอ้เนี่ยใส่กระแถวนะให้ก็ไม่ตรง women conference กันนะไอ้เนี่ยเราหวังเขา rededicate สุดเนี่ยแต่ไม่ตรง commitment นะข้างหัวตรงไทยให้ตรง commitment นะจะกล้วยเขาเจมาไว้เลยอ่ะก็ไอ้ลุยนั่งไม่กว่าคนเขาสิเนี่ยสวยเราเต้าวันรำทุนั่งเนี่ยนี่สวยเราเต้าบูเท่าตัวไม่ได้ไอ้มาไว้นะเขากระดิ่งเหล่านี้อันนี้ข้างหัวในกระดิ่งเขาก็มาไอ้ระสวยใส่ล้วนตรงล้วนปังหูต่างให้ทุก women conference ให้นายจะปลาให้ตัวมีให้ไอ้สู้ไทยฮิกิวลุยฮิตรงล้วนปังหูขนาดลุยแล้วก็โซ่ตัวมีให้อันนี้เขานายเดินเจมาไว้เลยใส่มาไว้ปุยนั่นไว้ผมมาไว้เขากระดิ่งเหล่านี้ใส่แล้วนั่นลาสุดแล้วก็น่าโซ่ตัวมีตรงลุงเน่งนั่นนี่เขาท่านนี่ไงตอนไกลตอนนี้เด้สุดท้ายเขาคอนเฟรนซ์นายจะเข้าตัวไม่ตรงลงนิ่งนายจะไม่ไหวจะบอลจะแถวเสียนี่ไม่ไหวนะทุกที่ตรง fifth conference นั่นเหมือนกัน sixth conference นายจะนี่นายนี่เถอะนั่งเขาว่าเขานายไทยนายเข้าตัวเถอะอันนี้ก็ไล่ไหม fifth conference ก็ไล่ไม่ได้รอเข้ารอรันเจ้าเราจะนี่นี่นุ่งไม่ดักรถอ่ะปุยนั่นก็ไอ้ครั้งอันนี้ให้ตรงคอนเฟรนซ์ครั้งอันนี้เขาเราเล่นเต้ติปาเราเล่นเต้ต่อเราเล่นเต้ตัวไม่ตรงคอมมิตเมนต์หน่อยจะกลุยไปเนี่ยโซ่พอได้นั่งนิ้วน้อได้ไอ้หายอ่ะปุยนั่นก็ไอ้ครั้งวงนั้นได้มากันเขาที่กันล้วนแถวครั้งอันนี้กันดีให้ที่กันไล่ครั้งไปนั่นหน่อยเดี๋ยวแบบไม่ตัวไม่ตรงลุงนิ่งส่วนเขาปฏิกันหน่อยแบบเดียวก็ไม่แสดงขนาดใส่คอนเฟรนซ์ตะไคร้แต่ว่าไม่หายรวยไม่รำไหมกระบังบีเท่ตัวไม่ได้เมื่อวันนั้นลุงเน่งเขาเราเข้า it's the beginning ตัวไม่ได้อันนี้ลุงเน่งเขาเราเข้าก็ไม่แสดงกระไรเนี่ยอันนี้ลุงขังสุขเข้าตัวไม่ได้เมื่อวันนั้นเขาสอนเราเนี่ยอันนี้ใส่ให้โซเชียลมีเดียเขาไปนะไว้ไม่นี่ซีไม่นี่อันนี้เขาเรียกนะบัมไทยเกี่ยวกับสังคมมาปุยก้อยแต่กันแต่ละปูนุ่นก้อยให้ก็คนตรงตั้มปีเจ้าหน้าขันในหลวงเขาตอนบัมไทยแต่ละนี่เขาแท้ expectation ไปนิดหน่อยไอ้นี่เด็กมันไม่ปูให้อาตัวผมเล็งหน่อยแต่แมงหลวง Baptist Church ก็เราไม่นอดอาปุยนุ่นที่ตรง Fifth Women Conference เขาตะกันนะหงตะมากันเขาเถอะอากอยหลวงเขาอาตัว Church เขาอากอยก็คนเขาก็ไล่ไม่พุ่งวงไปในเท่แต่ไม่ตรง expectation อันนี้หน่อยแท้ฮิตกุมะน้ำไม่ก้อยก็คนก็ก้อย church ก้อย
ก็ไล่ไม่แต่พงงนี่ไม่ปุยนั้นคงจะใช้ไปเท่แต่ไม่แต่อันนี้ expectation สุดนะบ้าไม่เจมาก่อยเลยก็มันจะคนละใส่ให้ก็ไม่ตรง conference ตะไคร้นะบ้าไม่หายก็ไล่ไม่พงงไม่ปุยนั้นสุดนะอันนี้ลงกระรำเข้าแต่ไม่แต่มาไว้นะเขากระดิ่งเหล่านี้ทวนก็จะรวยประเทศไทยใช่นั่นนี่กระโดยนะบ้าไม่หายกระปั๊มเพราะนักวงกระโดยบ้าตรงไทยแสงเพราะนักจริงเพราะนักกระพายเพราะนักบ้าเพราะนักวงกระโดยบ้าตรงไทยใส่ไทยเรื่องนั้นทุ่มอันนี้กระโดยนะบ้าไม่หายไปนั่นนั่นในโลกบางหงไงถอยมามันนึกไว้แต่นี้อัสเฮ้ก็แม่งนำขันมาบำอย่างนี้ก็บำคงอย่างนี้ตัวเมย์ถอยมาไม่ที่ถอยตัวเมย์มุงไทยใส่กระดิ่งในโลกบางหงไงกระบำแจงระปูจริงระปูกระบำบ่ายระดิสตริกบ่ายระปูกระโดยนะบ้าไม่หายเฮ้ก็เป็นตรงคอนเฟรนซ์ให้กระสันขันกระสุนไม่รำก็ถอยกินถอยข้างก็ถอยกินถอยไหมนะก็ถอยตู้ถอยข้างอันนี้ก็รำเข้าตัวเมย์มวยนะเข้ากระดิ่งเหล่านี้ไอ้ดิ่งมันไม่ปูให้นี่ไอ้ถุยเมฆาเรนะดิ่งมันต้องรับไม่อันนี้ปันตีให้ก็ลอยไม่ก็ลอยไม่ก็ลอยนะลงข้างปันตีเราคงที่เราได้ก็ไม่ใช่พระนาก็ลอยนะลงมาไม่ปันตีเขาอันนี้ก็ลอยนะลงข้างสู่เข้าตัวไม่ได้มวยนะเข้ากระดิ่งเหล่านี้อันนี้ข้างให้ในกระดิ่งผมเข้าใส่ห่วงกระโดยมันไม่ให้อันนี้รู้เขียมของคงต้องรับไม่เล่มรู้สุขของรับไม่ห่วงกระโดยนะอันนี้กันดีกันนี้หัวในเข้าอันนี้เราไม่จัดให้จิบรีบัมไทยจิบรีบัมไม่จัดที่ให้ตีนเสียนข้างอันนี้ตรงรถสวยกับเกณฑ์นายไทยปุยนั่นก็ตรงรถสวยกับเกณฑ์นายไทยเจมก่อยเลยไอ้ก็อาก่อยตรงลุยมันไม่ experience นะบัมเขาไทยไปหน้าก่อยเราโตไม่ตรงสวยเฮียมไทยก็เกณฑ์นายบัมไม่อันนี้กันดีให้เราไม่จัดให้ก็ไล่ข้างไปนั่นนายบัมไทยที่ก็ไล่ข้างไทยนั่นนี่รถสวยกับเกณฑ์นายไทยเจมก่อยเลยอันนี้ลีดเดอร์นั่นก็ให้หัวในบัมข้างกับเกณฑ์นายใหญ่ลุยมาบางคนสิลุยบางคนสิอันนี้ลีดเดอร์ขัดเทศนะแต่ในบ้านไม่อันนี้ครั้งนี้หัวในกติเราปูอันนี้กันดีให้ก็ให้ครั้งแต่จะแสงแถวครั้งลุงขันนั้นทำงานลืมไม่ปันตีเขาตีกันล้วนแถวครั้งอันนี้ลีดเดอร์นึงก็นี่ก็ลืมมาข้างในใหญ่นั่นนี่ตรงเราสวยปองคนนั้นอันนี้แต่งั้นมันลงข้างในบ้านไม่ก็ลุยเนี่ยสวยเราเนี่ยปูก็ลุยนั่นนี่ครั้งนั่นทำงานลีดเดอร์ก็ให้กระถุยครั้งหัวในเราปูตัวไม่ได้อะไรนะลีดเดอร์ก็ให้ตรง behalf เรานี่นั่นนี่ก็ request เราตัวนี้ใหญ่นั่นนี่ตรงตักก็ไม่รสวยแต่ก็เกินอะไรบ้างไหมลุงงนี่ไม่ generation ครั้งนั่นนี่ตรงรสวยก็เกินอะไรบ้างไหมอันนี้ตรงลุงให้ลุงก้อนปากครั้งนั่นนี่ตรงก้อนไม่ริ้วแต่ที่ลุงก้อนปากครั้งไปนั่นนายบ้างไหมก็เกินอะไรบ้างไหมก็มันแสดงขนาดทวนก็จะรวยกันปณิไทยกระเดาไปทุกกระบัมแต่ละกันปณิไทยก็มันแสดงขนาดแต่ถ้าไปกันกระถุยเข้าเราคงต้องริ้วแต่เขาใกล้เรานะลุงก้อนไปไม่ปุยนุ่นสุดเท่าตัวไม่ได้ไอ้เมื่อวันเขากระดิ่งเรานี้ไงจริงแกของต้องเรียกแต่เศร้าใกล้เราพันที่เท่าที่ต้องเรียวแต่พงอ่ะนั่งกอยก็ค้นเขานั่งเรียงรวยก็ถุยเขานั่งน้ำเขาลงตรงเชิร์ชเขาลุงก้อนไปไม่นุ่นสินะลุงเท่าแต่ไม่ได้อ่านคำเขาเมื่อวันเขามากระดิ่งเราตรงเท่อันนี้ใส่วงกระโดยมาไม่ให้ไปนะเราหงเราทนบ้างกันแน่อันนี้เราหงเราทนเขาให้ในกระดิ่งบังเขาลีดเดอร์ก็ให้ไม่สักบางครั้งก็กินนายให้อันนี้กันดีเขาอันนี้แต่แซงซอยเราบางครั้งลีดเดอร์ก็ให้ไม่สักบางครั้งก็กินนายไทยไอ้นี่ดิ่งมาไม่ลีดเดอร์ก็ให้ไม่นะดิ่งมาไม่ต้องหรอกไม่นั่นนี่ตรงรถสวยก็กินนายแล้วบ้างไม่เจมาก่อยเลยก็เป็นแซงขนาดใส่ให้ก็ไม่ตรงคอนเฟรนซ์เขาให้ไอ้นี่ให้ก็ไม่ตรงแพลตฟอร์มเราตัวบ้างไม่ให้เราหวังก็ทุ่งกู้เว้ก็ไม่ตีกว่าที่ทุ่งกู้เว้อันนี้ลัดเขาสอบก็มาอันนี้ตรงผู้เป่าตรงมาเข้าแล้วใกล้มาสั่งทิ้งโพนี่บางก็มาใส่ให้ Women Conference ตรงมุงเขาไอ้ใกล้ไม่ลงเขาทิ้งนี่ปนซื้อกันนี่แท้ตัวไม่ทั่วอันนี้ลีดเดอร์นึงก็เองนี่หัวในเราปวดท้อนังนิวขังทุกกันที่มาก็เลยนะที่ตรง Conference ขังนังนิวขังหัวในเราบ้าแม่อันนี้เริ่มไม่เข้าสมควรนังนิวกันนี่หัวในเราบ้าแม่เราคงต้องสวยเราเต่าเท่ตัวไม่เท่อันนี้ทุกไทยแท้ปุยนั่นก็เราไม่ปุยนั่นก็เราคงต้องเสียมเราเต่าเท่แต่ไม่เท่อันนี้ต้องลุ่มไทยวิทเนสสุดไทยแต่อันนี้ลีดเดอร์นั่นก็ครั้งนี้นั่นนี่ต้องรสไฟก็ไม่รสไฟแต่ก็กินอะไรบ้างไหมใส่ให้ที่ตรง opportunity เรานะใส่เจมาก็เลยอันนี้ลุยมั้งไม่อันนี้ลีดเดอร์นั่นก็ครั้งนี้หัวในเราปูเดี๋ยวเราลองตอนนี้เจไม่อันนี้ตรงสกองสมัยเฮเลเรียคอมมิตี้ตรงเจอร์แมนนี่ก็งาไม่ก็นะเขาก็ให้ไม่ได้ก็ที่เรากันแท้ใส่ให้นี้อาขังแพลตฟอร์มก็ให้ไม่ที่เราจะแท้ตั้งเจนไม่อันนี้เราสกองสมัย
โนเนตรงดีซีนี่ของกระติวดับเนี่ยชวนกันเนี่ยตรงลีดเดอร์บ้านของดับเนี่ยอันนี้ลีดเดอร์ก็อาจุวงตังมันไม่เนี่ยอาจุนานมันเดียอันนี้ร้องไม่จัดขนาดลีดเดอร์สุดมันก็กระทุยกันเนี่ยหอยในเราโว้แต่ไม่ได้มันก็นะเขาก็มารีเควสเนี่ยก็มันแสดงขนาดแต่คงกันไอ้เด็กมันไม่กันเขาให้ทิ้งปนจะกันนี่ไทยก็มันแสดงขนาดว่าไม่ก็เจ็บไม่ก็อันนี้หอยในเขาที่ตรงผมมันไม่ตรงคอนเฟรนซ์ไรเลยมาเขา individuals นะผมมันไม่ church ตรง members นะผมมันไม่ association ตรงผมมันไม่ก็กระทุยอันนี้เราของเขาอันนี้ปันตีที่กูตะกลอยเราเขาที่ตรง conference ขนาดอันนี้ก็ลอยไหม James ขัดของนี่เท่ตัวไม่ได้อันนี้ตรง commitment นะเราของเขา dedicate ตะกลอยเราเขาอันนี้นี่ที่ตรง conference ขนาดลงกันไปปุยนุ่นนะลงนี่เท่ตัวไม่ตรงเราของเขาอันนี้ผมปันตีที่กูตะกลอยเราเขาก็มาผมไม่ลีดเดอร์นึงเว้ยคันนี้ว่าไม่รอดท้ายไม่รอดนิ่งไม่ต้อนไม่นุ่นนะลงกันเดียวตัวไม่ตรงรถสวยเราปวดท้อแต่สกายก็ไม่มุงกันในเว้ยแต่ให้ในเราปวดไทยมันจะไม่เอาตรงพาสเตอร์ MBC ตรงพาสเตอร์ฮันคงเราปวดแต่สกายก็ไม่มุงข้ากันในขันใจให้ในเราปวดอันนี้ตรงพาสเตอร์นะมันก็ยังมันนิ่มเราไม่สุดแต่ก็ลมข้อมันก็นะ Praise Lord Hallelujah ริงไม่เราวงครับริงไม่เราวงใช่ก็ไม่ต้องติงไม่ให้ไกลไม่จะลองไปไม่ใช่เราไม่ปุยให้ทางเรื่องกระดาษล้อมปุยไว้เท่ไปดูตรงปันทีเขาทางวงเลยใช่ให้กันเฟรนส์กันกุมเหมาะนำตรงสวยเฮียนแต่กันอยู่รู้เขาแต่ที่เราเท่าที่ไกลงั้นไม่ตรงปุยสงบใช่ให้ก็เรียกว่าไม่ให้เราวงทำปริมาณเราวงนั่นเลยก็สุดเราทุ่งเรามาจุดตั้งกันไม่กันเขาเราวงนั่งเลยนี่มาเขาตัดมาไม่อาจุนี่ไหนของเง่ของไปให้เราวงเลยเขาเราหน้าวันนี้ไม่กันเขาคุยนั่นแต่นั่นเลยสุดเราทุ่งให้เตากันให้กันไกลมาให้นี่ตัวต้องไม่ไปนั่นสุขสมัยนี่ตรงมินิสเตอร์เอ็มเลนเลยก็ติ้วเราไม่ตรงหลักทางทุกไม่ตรงไกลคุณตรง experience ไทยเลยนะให้ก็มันลงนี่ได้ปุ้ยขัดสุนัขก็มาสุนิตรงได้ที่ไม่ได้ก็เขาให้เราต้องไม่ตรงฟิลส์ไม่ตรงไม่ให้เจริญเราไม่ปุ้ยโรไม่ปุ้ยโกยให้ปุ้ยโกยให้ก็ไม่ตรงให้สุนิตถูกใกล้คุณโกยให้สวยเฮียมเราตอนน่ะกันดีไม่โกยคนสวยเฮียมไม่ตรงเราตรงนี้ตรงนี้จะไม่ตรงใกล้คุณตรง experience ซาเตาไม่กันเขาซาปันเขานี่ซูไม่โกยมวยนะพอไปนั่นดุงนิ่งเขาเราเตาไทยก็มาซูไม่โกยนี่คนนี้เราก็สวยเราโทษนะแล้วไม่ตรงเทงำปริมาเรากงได้นะทุกคนไทยเตากระกันไงไม่ที่เราเนาะให้ก็ไม่ตรงหลักการกระติ้วเราไม่ตรงหลักการไงฮักไม่ตรงอันนี้ตรงลีดเดอร์คนนี้จะเราไทยจะเราไม่เลยกระจกแล้วนะอันนี้ปันตีเขาก็ได้ชนะปุยชนะบ้านมันยังงวยคนน้องเลยสวยงามที่เราโท่กลายงามมาตรงปมตันที่เราโท่นั่งตรงบัญชานั่นเลยก็ในคนตันที่เราโท่วันนี้มาตรงปันตีเขาปุยนั่นตรงลุ่นใหม่หัวในใหม่จางใครอันนี้กันดีให้นี่ร้องไม่ตรงกันดีปุ้ยใกล้คุณก็ให้ไกลไม่ตรงให้น้องตรงสวยงามเราต้องไม่สกุลนี่โท exhortation ก็ติ้วไม่ตรงสาวเรากันไม่นี่ตรง leader รู้คนนี้น้องตรงสวยงามที่เรานะกันดีไม่ตรงเซบากันดีไม่ตรง service ไปนะสุงามขังก็ตรง leadership ของก็ตรง ministry ของน้องได้นะน้องตรงสวยงามที่เราปันตีสังนั่นนี่ก็เขาที่เราโทก็ตรง ministry ของได้นะนั่งเลยเชียมเราทนนะกลุ่มมันตรงเทก็ไว้นะให้งานปริมาณรากงแต่การเฟรนด์ตรงกับปีสว่าไม่อันนี้ขังตลอดไทยแลนด์ริงนะว่าไม่เต่านี้อันนี้บางคนอิมานอสนะว่าไม่ยิสุคริสต์อาจารย์เขาคนไหนไม่ตรงไทยอาเมนพาสเตอร์จะต้องพูดแท้เมื่อวันนักเข้าเราคงต้องสูญเสียไม่น้อยไม่สุกันที่ท้ออันนี้เรานะเราคงเขา commitment ที่เราก็ไม่ได้เราคงนั่นนะอันนี้ตรง commitment แต่ accept สุดอันนี้ตรงลงเขาเราไม่ได้ก็เองนี่เพราะนั่นลงขังกรำเราเขาตัวไม่ได้ขังคำเราเขาก็มากระเดียวนี่แท้เมื่อวันนักเข้าเราคงต้องสูญเสียไม่เราไม่สุกันที่ท้อต้องพูดแท้ตอนกูเทอันนี้กูตรง MBC ตรงจากของสมัย pastor ก็ไม่เรียนอันนี้ทุกไม่ก็รู้ไม่ตรงกันกูแต่ก็นะสวยสำเราคนเท thank you มีแต่เล็กกระเจ้าแล้วนะตอนกูอันนี้กูตรงจากของสมัย
เป่าจังเฮมลงปานไม่ Honorable MLA 53 ST Assembly Constituency ก็ไม่อาคานี้กกายปุยเรนามิตรงบัมเขาล้วนปงูตักไม่ RBCC ถึง Women Conference เขาไกตั้งโลลนาก็ได้สุนาปุยรอกไม่ปุยนุนไว้ตากกายตวงกับปุยตวงอันไหนตรงปันตีกรณาสักขีสโลลนากติวจุยนะกติวเราก็ไม่คงตาไปนะได้นะทวนกุเทกำนักไกตั้งเราไม่แต่นี่ทวนกุเทในไลน์สามีแต่กำนักwelcome สุดเมล็กษานะทวนกุไม่ตรงหลัดสาแต่กำซาลนี่เทกำนักตาไว้ทอนนี่ไว้ตรงควรนะบ้าไม่ group B ตรง choir competition แต่ก็เขาปนิเทกำนักไม่ขังแต่ choir นั่นไว้แต่นี่ ready สโลนะบัมปะทอ take a deep breath ทิวลาแต่กำนักลาสังนั่นลานะ relax นะดึงใจนะดึงเราทอ serial แต่เขาปไม่กันเขาในลานะนึกริมนั่นนี่ไว้ตรงควรไกไม่รู้แต่ก็น่าส่วนจุยน่าสวรรค์พุทโธสามีแต่ choir competition เขาก็จะเอานี่ไม่กวยแต่นี่ best wishes ที่เราไม่ต้องเท thank you ปุยอาศัยกวยไทยทุกไกสิบไกแบบใดเขาตั้งหมายขัดสิบไกแล้วมองดีนี่ทุกไกสิบไกแบบใดเจ้าก็สุดแท้น้องไอ้หมายนั่นเนี่ยคนจุดตั้งหมายแท้เนี่ยกวยนี่ confident หาเราไอ้นั่นนี่อาศัยให้จิ้งวินไหนมินไกมิตีเราสั่งนี่เรากวางไรก็พิเศษคือรักหวังให้กายทำไมให้เกาเขา competition เขาเท่าไม่ได้เขาไม่ให้เกาเรากวดเขานี่ and God is good เราท่านเดียว all the time เขาเราท่านนี่ ready สุดท้าย okay God is good God is good and all the time ทนกูเอ้ competition นี่กายในตะไคร้ปุ่งเทศลุงกายเทเขามาเต้าถูกอันนี้ตรง group B ตรง competition ใส่กระหองกันนี่สู้กันแล้วกันนี่ ready สู้กันที่นี่ไม่ปีกวยนี่ group B competitions ก็จะล้อนไม่ group กวยแต่บ้านใจทางเราเจ้าสิเขาไงเอ๊ะให้นี่ให้เราได้เหรอเอาจีเขาไอ้เต้ first ล้านไม่ปังเต้ให้บ้างมีกวยฮะให้บ้างไม่ได้ตัวนี้ให้เราได้คนนี้ first ล้านนี้มีกวยบ้านไหนให้เรานี่หนูเด้เขาไงสิเอ๊ะก็มาต่อที่ group B ตรง competition ใส่กระหองสุดละข้อจะจงไว้ปอนนี้ควรเรียนรู้บ้างกันเทก็มา serial number 1เขา serial number 1ปาลอะไรปนี้ก็มากระตังกันนี่ได้ตู้ให้ ready สุดละดับตะคางที่ถ่ายตรงเทตลาดในตะไคร้เมกะหักก็มาตะไคร้ดับบังปนี้ serial number 1เรียนกวางดิงนะลู่สุดละตังกันนี่ไทยกันเดียวตะไคร้รวยมาเขาตู้ส่วนนั้นไปนุ่งไว้ปังเรียนค่อยกวางดิงเราด้านน่ะ ready สุดละปฏิคางที่ถ่ายตรงเทก็มาต่อที่ serial number 1เรียนกันกวางลาเราปฏิคางที่ถ่ายตรงเททวนกุเทเต่าให้ serial number 1เขาบอกว่าไม่อารมณ์ไม่ Baptist Church ตรง Women Choir นนกวยเรนัตัดปะโลนาบัมเทนำจันให้ซาโลริโตตัวมีตัว confidential ให้อนุ maintain สุบะมีจางครนานำจันให้ตัวมีจางครก็เกาปะโลมักตรงโจสามีตรง question ให้นี่กังไงก็มควรสินี่ไม่แต่ไม่กวยนาบาปตาโลปงเงก็นา serial number 1ตรง Baptist Church ตรง Women Choir นนกวยเรนัตัดปะโลนาบัมเทกันนี่กวยเรนัตัดนาบัมไม่กันเขา serial number 2ตรง Baptist Church ตัวเรนนี้ไม่ตรงหูเขาให้ปัดดิ่งเรานักกันสุมานมาคังมาทั้งกับนา serial แต่กายนาตัดไกหนุกแต่นังนี่กวย ready สุลบงควันโทษสามีแต่กับนาก็ลอยด้านน่ะ serial number 2เขาส่วนเรานี่ไม่ choir members นั่นกวยเขาจางกวยก็ลอยด้านไม่ตรงไทยตัดนั่นนี่บ่ไม่information สาวคนนี้ที่ไทยเราไม่ให้กำนันสาวเราแต่ไม่เวลานี้แต่นี่กำนันสาวเราคนเทตัดกวางไม่ตัดหันด้านนี้ไม่ก็ไม่กวยเขาให้ mark ใส่ judges นึงกวยเรนตีนี่ต้องทำมาเก้รู้ส่วนไม่เขาแต่น่า focus ให้ตีโลปัวสามีแต่กำนันไม่ไกลไม่น่าเขากลัวด้านที่ไทยไม่ตรงเงี้มีจางครนาตัดกวางไม่ทุ่งคนนึงนี่กวยตัดจุยน่ะตัดเราหน้าหวายเทตัดด้านนี้หันไม่กันเขาโทษนั่นนี่กวยตัดนี่ไม่ตรง direction แต่กำนันหันเราได้ปุ่นดูนูเว้สามีแต่กลัวด้านน่ะ information ให้ที่ไทยเราไม่ตรงเท
đi tao số lần mấy thầy serial number 1 Aram Conthozam Baptist Church and Women Choir Krina Swan Chui na số lần thế cái này lúc này ra quảng tông xem cái mấy đứa làm sự điều thôi tao tu serial number 2 Rina cái cái ngọc lao đó tí khang tí thai bị tông thế mà hi tăng cái này thầy serial number 3 ta ready slow đó tí khang giang hoài đã tí thai ấy thôn cứ thế Serial number 3 ko swallow ni minun goi terenani ready slow khang ti thai na ba mi tong the na taw pat na ba mi hai serial number 2 Baptist Church doang women choir the kani goi khrena ni goi lo king taw cham da pani the Aram Thingo Baptist Church and Women Choir and ni Swan Chui na swallow đó thế mấy cái mày bảo bài lộc thế kì bài lộc đó không có mà tao serial number 3 hay ta quăng na bom thế cái điều này ta quăng na bom khâu serial number 4 Rina ready slow đó biết khang thì thay bị tông thế tuần cứ thế tat gwang nani bam the kamna anio tat handa mai gan khotai judges nun goi rena ti thai lo mi thai lai na mai te tho marks downi tong hamang mi jang krena nani goi kat nu mai kam tho katina tak katum mai na tat hallo da puo sami te ni kamna kaloi te na lu swalo ni mai choir members nun kho kaloi te na ti thai mi tong the thank you
Swan Chui the dinge aram Tao Kwak Long Baptist Church Strong Women Choir Pangni Swan Chui in a Salate. Come out to Katang Ho serial number 4 in the Laladapni. Mitang Nite serial number 5 tie ready to load up the county tie. Tankute. Nugaye Lu hay Nugai hak dinge Mitai serial number 4 Aram Tenjang Baptist Church Women Choir da son chui na solo da kan the kuma tausu serial number 5 na kagan wangla na bom the ma serial number 6 ta ready solo da kha ti thaye ton ku the
tàu xuân cây cái mày quayแต่กำนัดส่วนจุยมีร้านนั่นดิเทกำนัดมาทั้งส่วนไก่ที่นี่มินี่กำนัดส่วนจุยมีร้านนั่นปนีดิเทสามีแต่อันนี้ไว้ลมกายเทกำนัดเตาเฮนี่นุกายมีตรงรูไตตามปลาดักขังกวางดับบัมเทกำนัด ready ว่าทั้งเขาสุลาดันนี่บัมเทไม่ไก่ไม่นาระวังตรงเสียมตรงรูไตกิ้งเตาจำดาร์เขา Thuận cụ thể Aram Town Baptist Church Kumzi Tong Women Choir Pang Ni Suan Tree Na Suan Lada Kan The Tao Tu Serial Number 6 Inda Kagan La Lada Ti Tho 7 Ta Matakhat Khwal Lop Khang Giang Hoài Na Ti Thai Seven day matakat ng nigway rin rama is ni dung kay loda puwo may dikada 6 rin na laba may gan kao kanyo laloy kan tay Central Committee ramang ite Program Committee rin nakagan na iba may tilayan na naniway ho kapading loy tay rin rama ipogte kam na matakat relax na dung law kon ho anigway rin na jang na kao padari tay naniway gwang loda putho sa may tay kam na jang hoy dikaloy may tong tay. Thank you.
nu gai đi nghe New Talk Madam Directing Tina ba mini zau gai si noi rim rim ti na ba mi da halan na me zang gai mi tai serial number 6 Aram Khumji 3 Baptist Church Tong Women Choir pangthe tau tu kada khat Central Committee kan gan ti lopni Central Committee rin gan la tang khne thai serial number 7 da bam bam ko dong na ready slop ti khang ti thai tong the thon ko thai Hello. Kinh cái đi nè. Sister đi đâu rồi nó breathing exercise lo đó gọi tới cái này tung này. Chính bằng thì nè breathing exercise suy này lo cái này. Cái gần sau mấy cái lo đó body thôi. Anh yêu tung conference ấy hậu cái mình nó bấm thế. Lu son căn mình team stroke thì nè suy này lo cái thế. Ai cũng mà first là nụ mira nó thế. Ai cũng mà matakat Central Committee rồi na. Anh yêu bangko sa khong lon thong mai dignitaries pai na nai bizang khore ka gan de sut na khama la do thong the asai he anh yêu bangko kala te matakat ni tung sa khong sumai local tamang long MLA tani anh yêu introduce lo kan ai cũng anh yêu bangko gong ta na ba mai anh yêu kho sa khong sumai anh yêu none tung deputy commissioner Sir Joseph Paulin IAS kameni gong tang lo na ba me mi khang ta mi ga ina bia thang rồi nang ta thun ku min da we anh yêu tung Women Conference ng roi na ragong to thai bizang khora paba ma Jesus Christ to thai bizang khora na lungning dai na ani puinun da hedi ka manzian me jang khoroi katung family khani ka kai pau ko mer na lungning dai na ani tong Women Conference kani sponsors lo mi kai khunne ai ka man thok ding ati thai lo ni mai acknowledge lo ni mi hai ani group C tong first prize money ta ani tong Sir Joseph Paulin ISDC none kamera na sponsor so lo tunge nagai na ban hiu lo ko ai kamai longning dai officer naiti bizang kroi ani tung conference lang diu na lang abam tunge ani runner so to ita khani sining am gai committee ki ani tun zian mi dong officer pai na naiti bizang kroi mi tung conference lang abam tunge group C tung first prize ang 1 lakh rupees tai kamera na sponsor so lo tung thai ai kuma niu Central Committee việc thun rina thun kuwei tana salong nie ai kuma mbu na rap salo da kan thai ma kai committee ki Central Committee việc thun rina zian na ti lo mi tong kai pat sana ning taw na bam khang ani tong chairman rina zian lo na ni tong Sir DC matakana ko bang reding thaloi tui thai aniu mi tong token of love mi het ti lo nie zian lo na la lo na pu Thank you, sir. Maganda bạn hiểu lo kho. Yes, thank you, sir. Tung lao do putho, tung ku the. Rau gong to thai mai, ani pui nun dan zian officer pai na nai bizang khore ani tung parliament thui na ta kai na ba mi tung ai. Mai gai na ka khang ka kai ka khon khang ka tung ministry khang ani ro hui nai lo na bom kho tu mi te he kama mai gai na kho kaum da lo bi dong the kan nai mi kho ani ro sa khong sumai ani pang kho None district tung CMO chief medical officer Dr. Jet ka mai ka mai ni gong tang no na ba me ka mai ani long su nan zia lo na gong tang no na ba mi khang da acknowledge lo ni e mata kana ding tha loi tui thai ani tung chairman rina injian mi tung kai pat na te na khang ni ti lo ni e te la lo na ro Yes, thank you, sir. Don't get loaded putho. Ani khang officer ga gai mai. Ani ta lai pu lo na, ani biang liang lo na, ani khong hui nai lo na. Katong sindui silan tipal lo ba me officer na gai di bizang khoroi. Mi dong conference and tweet na ta kai na bom tungai to mi tai.
อันนี้ conference committee เบียร์ทน acknowledge เหล่านี้นะมาตะขัดดิ่งเท้าตรงไหนทุนกูไทยไอ้กูมาระรักอีไทยกักขัดดิ่งเท้าตัวนั้นบ้างปะเนี่ย sorry อันนี้ตรงsir this is ขังกันเทคมาติลอนซอนนี่ตะขันนัก speech อันนี้ปังก็โน่นตรง chief medical officer บำเทไม่ไงนะบำสินะโควิดตาตัวเดินน้าวมีขังตะปิงได้ท่อก็ไม่ที่มีตรงปูทุกคน pharmacy คนนี้พักมากันตรงนี้ก็จากกันตัวเด็แต่นี่เป็นสกองสมัยไม่ไหวนั่นเลยนะสกองสนบไม่แต่ไม่ลงตรง honorable MLA คนนี้ก็กับคนตรง manager Dr. Gracie ป่าไม่ปานไม่ปุยคนนี้เขาบำไม่ resource persons Reverend Apila Thangal Madam Kamai Koja นี่สกองสวยก็แล้วนะexhortation ที่เราไม่นู้น RBCC ตรง executive secretary คนนี้ leader นุ่นกวยเจ้าไม่นุ่นกวยปุยนุ่นกวยนำไปทุกวงตัวเราเนี่ยบ่ไม่รำกันดินแดงเขาปุ่มก็บ่ไม่นุ่นคนนี้ไม่มาเที่ยวนะไปนะในไลน์ให้ก็ไม่ตรงก็มา conference ให้ก็มาสุสังเกต standard ให้ก็มากูเขตบ่มีแต่มาหาเว stage ตรง decoration นี่ก็มาหาไว้เฮียนนี่ก็มานี่ไม่ลุ่งไงนับตรงไอ้ social media เขา conference เขามาก็ตานก็เขาเนียนเท่ตนะตัวไปชนะบ่มีตรงไอ้ที่เขาบ่มีนุ่น local มีนุ่งไว้ก็ดันนะไม่ไว้นะยิงกันตาโลไปแจงฝึกกันซานะก็มาไงก็มีตรง platform เราหวังจะทนเปลี่ยนขังเราหวังหิมตีได้ขังทีนี้บุมาปฏิกนะหันดักขังตนะก็ไม่ก็บ่มไงไม่ก็มาตลอดนะบ่มีให้ก็มาเขาโลนะไม่จังไงก็ละ square member เทียนจางตรง square member ปังก็ได้ยูเครนมีปุยตะหอยทำไมยูเครนเขารีปักดอกปนเขา square member สมมติจะเทียนจางไม่ปุยขัดsquare member แต่ก็มาอารมณ์คนเท่าจะไม่แต่ปุ่มไงดิ่งไงอารมณ์คนเท่าจะไม่ว่าเวลามันชีก็มาปุ่มสู้ไงดิ่งไงก็มาก็นี่ตรงเขาสู้ก็ไม่เลยพูดพิงกันแล้วเดี๋ยวไปนะจะหนาหักไงจ้องนะเขาไว้มาไทยทุดงไม่ได้นะเห็นโน่นไทยเห็นโน่นไทยเกจีเร็กซ์โรกเร็กซ์ในบางดูไก่ปลาเค็ดไทยก็ดูมันนี่ก็มาคอมเมนต์ที่ผมเนี่ยนั่นเดียวแต่อย่างเขาลงไม่ต้องได้ไก่นะก็มาลงช่วยนั่นทันนะรำคนทุกท่านทันนี่ทันกันตัวเดียวไก่ลวงนี่ก็พอเราดิ่งจานนี่ก็คริสเตียนสุรัยมีปังนี่ก็เจ้าเทอิมพัลเบลี่ก็ต่ออะไรก็ตัวก็มา MBC ตัดเอ็นด้านะก็มาลมมีก็ลงวุฒิไปอย่างคน MBC ตัวสินตัดตั้งนะก็มากันนี่ตะบงไก่ไปตรงแท้ทนก็เว้ก็มาเขาไอ้ดงนะก็มาเจ้าผมก็เว้ขังสิลุง Higher Secondary School Building ก็มาเจ้าไปกันก็ไอ้เขา96 เขา lecturer สุนัขบ่มีการแต่นิ่งต่อเว้มีกันก็ที่ตัวทิ้งแปลงไก่เด้เฮ้ยจะงมจงตอนนอนในตรงเจดีโอเลยในเว้ก็มาก็เดี๋ยวจะสุนัขก็มา Sunday สุดที่สินะไอ้ก็มา teachers common room ก็เด็กกังดงนะลาริกปานะก็มาบ่มีตรงไงมา part time secondary lecturer ไอ้บิวมาเกยในข้าตัวไอ้ officer สมังโนมาเกย minimum ไอ้ MCS ทับมังโนมาเกยไอ้ direct ปังมักสินะตัวน่ะไอ้ก็เด็กดงนะลาริกปานะทิ้งแปลงไก่ดงนะเขาอารมณ์กาเตาก็มาแผนกูตัวน่ะก็มาบ่มีตรงไงมาไม่กันก็เด็กก็มาการจุดเรียนไปการพังนายลาริกปาเต้านะก็มาSunday ตัวไปสิก็มันดงบัมตระไฮส์จะโจเซฟตัวไปจุนี่ Sunday คนนี้รำนี้ก็มาออฟฟิศโคราชก็มาดงนะเขาต้องมีอะไรนะบ้านมีขังสักลงนะตัวบัมตรงไอ้ที่ไอ้นิ่งไม่ต่ำขัดตัวไหนนะเขาแต่ละริปานะก็มาที่เราแต่ไม่ซ้ำนี้แสงใหม่เท่ก็มาเรียนใจมากตัวไม่ซ้ำชาไม่ก็บ้านจงเนี่ยก็มากระไทยนะก็มาเราคนเราได้กระไทยก็แสงใหม่ที่มันพวกวิโตปูลุยที่น่ะผมจะมาอะไรไม่ได้ให้กายของมันไกลนะกระปุ่มเทียมใหม่มีคันตัวกระจีเทียดเพราะพี่ตัวผมตัวแสงได้ใหม่งานนี้ไกลใหม่ที่กี่โจ้ที่ไอ้ตัวไม้นี่เทียมใหม่เท่ไทยเขาซ้ำแสงที่น่ะเรียนใจที่มันตัวลุยที่น่ะสบายเปล่าเท่กายไปนั่งทนกูไว้ให้ก็ไม่ต้องโปรแกรมกายไม่ค่อยก็มาให้ตรง district ไปยังใครไอ้ district magistrate นี่สุนัขบ้านไปยังใครก็มา area เจ้าตัวสุนัขรำเจ้าสินตัวสุนัขก็มาตันแจ้งใหม่นะก็มาตะไคร้ที่นั่นเท่รำนำเกาหลวงเขาสนามนุ่งไว้บ้านมีตัวนี้คำไก่กันสุดที่เกให้ไก่กระทันสำหรับน้ำมันดับก็แต่ให้เข้าทุกขลัก
แล้วมันก็ดินกราวก็เตะบัดนี้เขาตัวก็มาปัดได้ situation เด็กก็มาจาวตรงนี้นิวSP เล็กโน้ตนี้ OC ก็โน้ตอัลลัดสโลมาเขา PhD ตรงด็อกเตอร์ก็โน้ตนี้ก็มาduty attend สวยใหม่เขาก็มาสโลเดย์ตรง conference ก็มาก็เลยก็มาทุบบัมตรงเทก็มันในชูบัมสินี้เนี่ยจิมบังทุติ้งสิกเด็กกันที่นั่นนี่เตาจับจันในเงาเปียเราโคไม่ปุ่มเงาล้มลบกันได้แต่เนี่ยพอล้มอันนี้คงกูมอซ่าขนมนุ่มบอกก็ไม่พูคนนี้ฮีเตอร์คนนี้งานแสงใหม่เนี่ยหนูเราที่ก็มากันได้น่ะลมแสงใหม่น่ะที่เราตั้งไปแล้วมอซ่ามอซ่าก็มันสู้จุดแบบตรงนี้เท่มาไอ้ตัวเราทนจะก็กิจก็ที่เราทวนก็มาฮีเตอร์งานกันนั่งจ่าจังเราถึงมาไฟพระลมเดมาคุ้มกันเดียวเราก็หิมที่ได้ครั้งบุแมงปันดีก็กลวนเท่าครั้งปีนึงไว้ลุงคนน่ะถึงก็มาให้จูมีตังก็มีเขาโตแต่ว่ามีกันนี่จะทนกู้ขนาดกันนี่ไฟในตัดไม้ก็ล้มตัดไม้ล้มมีคนตุดไก่มังนะกระดมที่น่ะก็บิดเลยนาเลยคารินังงำมังนะเราหวังจะทนนี่เดย์ที่น่ะทนกู้มีตรงสุนิเดย์ที่น่ะตัดปัดน่ะ Central Committee leader นุ่งไว้ก็มากันนี่แจ้งกันน่ะมีติ้งกระตุบน่ะกินกระตุบน่ะรำน่ะก็มารำโลที่น่ะรำโลไม่เขาพอด Women Conference ก็มีตังเลยก็มาติ้งแสงสีน่ะก็มีสุดโต่งแต่ว่ามีตรงเทปุยนันจะไปนะทั้งคู่คนไหนกันนี่เรื่องไฟในตันกรำตันที่น่ะให้ก็ไม่ต้องโดนเพราะมันตรงนี้สเตจก็นกมาเขาไกลนะบ่มีนี่ Men Society ตรง Conference ที่ไทยทูมาตันปังงมังในบ่มหนุ่ยก็ลำบ้านก็ต้องการเป็นตาก็ต้องไงมันนี่ตันปันนี้ติกี้ก็มีที่ขากันที่เราอัสตูบ้านสังบ้านเราก็รวนแต่กันที่นี่มันสังบ้านเนี่ยเราสนุกมากนี่ให้ตันชินาเราต้องที่ตันปันมากนี่มาตูสังบ้านไม่ได้ก็มานี่ตัวสุกตัวเราบ่มกันตรงให้ติกี้ปุยนุ่นตรงที่มีท่อลมไม่คนทุกไม้ระกายกู้ขังแสงใจเท่าไม้ไม่เว้นนั่นเป็นเสียงเท่าเราในบ้านไม้คันนี้ตัวไปคุมไม้เขาก็มา family worship เขาแสงใจเราในบ้านไม้ปุยนุ่นก็เดี๋ยวนะใกล้คนตรง manager ก็จะได้ไอ้กล้า MLA ซับตรง better help แต่ก็ใกล้คนตรง manager family manager ตัวบ้านมีแต่ปุยนุ่นก็เดี๋ยวนะก็มาไม่เว้นนะคำ manage นะก็มาแบบนี้ใกล้คนไกลในบ้านมีตรงไงอันนี้ไกลไม่ท่อเราก็เลยดำเราตัวนี้ Genesis ตัว18ก็ที่เจ้า holding แท้ไงมีปูมันใส่ปูกระนั้นบ่มีไงมาใครก็มาก็ตั้งขาโลขังซาเราไม่ดำเราไม่เท่นมาแค่ตัวนั้นเราหวังได้ให้ชาวมีตัววิโจได้แท้ก็ไม่ไงมันจะทุดดำเราไรเท่ติกี้ไงมันคนถุยมาแค่นี่ไงมีกังตังมาแค่ถุยมาแค่ตั้งใครน่ะเดี๋ยวไม่ไงมีฮะก็มาปุ่งผ้าขังพูลสุขังตัวมีดำเราได้มีเท่นมาแค่ตัวนั้นดำเราตรงไหนน่ะ purpose ไหนก็แต่นี่ไงมันตู้มีลุงก็จะมาเกด้วยท่าอันนี้เราก็จะมาเกด้วยท่าใครคนก็กระปุยก็จะไม่แต่ก็มาใครคนไม่ได้ส่งมาเกให้แต่ก็ที่น่ารักวันนี้เราปุยแต่ก็มากระตรงพาร์ทเนอร์สุนัขกระตรงบิลวังสุนัขกระขังปุ่มตันที่ขังกระขังเกี่ยนได้ไม่ได้เจ้าสิเราขังก็มาอันนี้ไงมันต้องไปสร้างข้อนี่จะเอาไงนะตอนนั้นบ้าใหม่อันนี้ผลิตส่งท่านเทียบแต่โคลร์ท่านเทียบแต่นะนู่นแต่บ้าใหม่อันนี้ต้องมอซาริมน้ำมันแต่บ้าใหม่ให้ก็มีกระกวยไฟบ้านพิมพ์ท่านบ่มีอันนี้หนาวปานนี่ง่ายมีการแสกท่อจะหลวงตับอีกการขอก็ดาวถุยนี่ถุยมาสุกง่ายมีตรงกระการตรงกดชุดกอลเลอร์ต้องไปไฟบ้านก็ยาวอีกแต่ให้ง่ายมีด้วยเหล่านักการได้ก็ตรงไฟบ้านกอลเลอร์เองทันได้ก็ตรงใต้ไล่ต้นได้ก็ตรงคงกมาจะเห็นน้ำมากได้ให้ยาวที่ต่อถุยได้ก็ดาวไกลที่ไหนก็ดาวถุยที่ไหนก็ดาวแม่ได้สุยที่ไหนที่นั่นก็มาใช่ก็มาอันนี้ใกล้คนก็ปุ้ยก็จะเอาไม่ได้เนาก็จะเอาไม่ได้อันนี้ไงมันนั่นเองไทยนี่ไทยใหญ่บนเดก็สั่งตรงนี้อ่ะเท่าไรจิตเท่าใจนะไม่ชนะจ้าบันนะใกล้คนสลมนะอันนี้แต่กีบมันจ้ะนะปุ้ยนู่นนี่ดีนะอันนี้หนาวนู่นนี่อันนี้แต่กีบมันตรงนี้นะสรองอันนี้จะเอาไงนะไงมีปังก็ไอโซเชียลวอร์เกอร์ไทยไอสับเทเมลัยสับเทออฟฟิเซอร์สับเทตัวนั้นก็มาแต่ว่าอันนี้หนาวเลยรำกุ้ยใกล้คนก็ A to Zเจ้าสิเราตินะอันนี้ขังปุ่มตันตินะอันนี้แต่รวยเราตินะอันนี้ดงไงเนี่ยแต่ผมดงจริงๆไม่แต่ตานี่อันนี้หนาวอันนี้ปุยใกล้คนกับปุยมารับกันพวกเราพลบดีไว้โน้มเห็นนะให้คนนี้ไทยเดียร์คนนี้ไทยเดียร์เนี่ยก็ไม่แจ้งคนกุ้มตินเราหวังได้ขังซับซ้อนมีตรงพาร์ทเนอร์เฮลเปอร์ก็ไปในลาบัมสุขังก็ตรงบิลองสุขังก็ปุ่มตันไม่ขังก็ไปตั้งไข่นะบัมเตียอนาดาตั้งไข่หับเราเลยนะ100%ที่สุขังเราหวังได้นะ women เนี่ยก็มาดำเราได้ตรงนี้จริงก็มันจะขัดตั้งไม่ได้ตัวลุงนุ่มอะไรก็ได้ชนะนี่ถูก
ไม่พูดนะลงไทยมาไงไม่พูดนู้นตัวขนาดนู้นตัวก็ซับมากกว่าประเดี๋ยวอันนี้ทุนหนุ่มมาไงนะก็คนเจ้าเชลล์นี่ไหมก็คนแมเนเจอร์ส่วนนี้ไหมก็คนตรงแอดมินิสเตรเตอร์ตัวน่าวนนพูดนู้นดินสิอันนี้ตัวทีโอรีคนละเฮดด้วยตัวเป็นละเดเต้าคันทรีข้าขอเฮดตัวประธานเท Prime Minister power government สลายตรงนี้พูดนู้นน่าวนนเนี่ย Prime Minister เนี่ยนะอันนี้ President ก็ตรงนี้ power ตัวสิมาตัวไต่กันแล้วแต่ไอ้ก็คนปีไทยไอ้กับปีที่แล้วกับปูไอ้state คนนี้ governor head เท chief minister government สลายนะไม่ก้อยนักขันตีตัวที่จังตับจันนะบ้างตรงนี้นะพูดนู้นน่าวนนเนี่ย chief minister ก็ตรงนี้ Prime Minister ก็ตรงนี้ไอ้คนกันเนี่ยเจ้าสุยเนี่ยบ้างที่นั่นก็มาไม่ก้อยนักขันดวนไก่บ้างมีตรงนี้มีแต่ฮัลโหลนี่ตรงเทปุยเขาเรียนนาวเขาเรียนตานี่มีแต่นี่ไงมีอะไรกางๆกัดเนี่ย replace ของมันไงอังกักพี่ตรง quality ปุยนู้นข้างเราเนี่ยที่เราพี่ตรงนี้กันเนี่ยที่เราเป็นตรง stamina เรากระบุงลงก็งานกันซิปสระไปเราก็กัดกุลเราหน้าก็มากัดล้มหน้านี่แต่มากวาดนะก็มาปล่อยพวกเราหน้าก็มากวาดดิ่งเราพี่ตรงนี้ปุยนู้นต้อง dedication ก็ไม่ตู้มักสินี่ก็การข้างขนาดข้างกุ้มตีตัวไรนะอันยังนึกตัวกันได้ตัวนั้นเด้การนองทุนนับมากกว่ามันเด้ที่กันมาการขนาดนั้นก็มันการคนมีน้องไว้ตัวไรกันเดียวงูไรกันเดียวตัวไม่ต้องให้ก็ไม่ต้องกัดปัดงั้มเอสปิริตนายไม่ตัวนี้ปุยนู้นคุยน่ะตัวมีนู้นคุยน่ะก็ไม่ปุยนู้นน่ะรัศตะเฮียนรับเราหวังเขาบัมสวยเนี่ยบัมรับอีกครั้งก็ทอบัมไว้น่ะ success ดีเท่การคน success สุกันทุก society success กันดี success ดีเท่ก็ไม่ต้องผมอ่านกระลวนเท่าของไอ้เต่ากันกันด้วยนะบ่มีหายสมนั้นกันดีตรงลวนเขาวันปิวเขาตะเวเขาอันนี้กำปิดสวมต่อมาใครนี่ผมอ่านปันตีกับตีปฏิขังตีกระลวนกู้ขังให้กันกันด้วยนะกระตองละแกงลูกแกงกิ้งนะสัสวนนะ resource person จุกไรอันนี้ตัว exhortation ชาลอนี่จุกไรไงไม่แต่ละแกงเดลลานะขัดแต่กระติวเท่าขังบ่มีตรงเทก็มานี่รอมีปุยนุนปังคนนี้ไอ้โซฟิเซอร์กันได้ก็มานี่ปุยนุนปังนี่ผมกระจายนะบ่มีตรงเทก็มาอันนี้รอมีปุยนุนให้ไปน่ะdecent สมัยไปน่ะ humble นิชาคนนี้ปีเราเลี้ยงไหมอันนี้เรื่องน้องมีปุยนุนรอมีปุยนุนเทอันนี้นี่ก็มา district posting ตักนิ่งนะบ่ที่มีตัวไม่ community ตรง strong point weak point อันนี้เดี๋ยวเขาไทยอันนี้รอมีปุยนุนเนี่ยแตกตัวนิชาคนทัดเลี้ยงไม่ได้ก็การหูคนเนียมเลี้ยงไม่ได้กันนี่ค่ะเพชรพุลสุเลี้ยงมีปังเขาก็มากระเจ้าเดียผมจะนั่นตัวมีตรง quality สนะท้อตายมีปุยนุนเลยนี่รอมีปุยนุนเรื่องเรามีปุยนุนให้ quality ก็มาเฮียนให้ตัวเนี่ยก็มานี่ก็มายาวเลยไม่ใช่อันนี้ทางเราวันที่เรามีตรง quality อาคาเดไอเรนปุยกายมีสุนีเอตัวนั้นก็มานำผู้สนุกตรงนี้มาไงก็มีจังนั้นนี่ก็มานี่ไม่ง่ายนี่สนุกบอมเขาให้ก็มีตรงquality ก็มาลาเตานะพงเตานะก็มานี่บ้ามีหายก็มาอันนี้ด่าทุเรศเตาลูก competition ช่วยครั้งนี้ไปเนี่ยนายบอมเทนี่เลยเขาได้ชูกันสมานนะดิ้งบอมเขามาแก่ที่นั่งนี่แต่ทนก็เราขังจึงก็มาให้ช่างควรกันนะริกุนนะมัดจุนนะกังมีใจมีตีกวางตั้งลงนะบ้าไม่นั่งนี่ไปใครก็มาไอ้นี่ก็ละแต่แดงก็ดงไม่เลยนะนั่งกายพุยเท่าจนทันเลยกายพุยเท่าเราหวังแต่ทนนี่นะกลัดกะลูสัสวนนะwhere members นะไม่รักคนดุงบันเดย์ถ้าตัวก็ไม่ได้กลุ่มนะก็มาสัสวนนะรักไอ้เขา offering ตีนะรำนักคุ้มตะบัมตีนะสร้างล้วนไงบ้างตรงเทอาคารนี้สินด้วยจังหลายเราบ้างตรงเทกระดาษสวยปานก็ได้เทก็ไม่ where members นะคุ้มตะบัมจังก็ได้เทรักไอ้กูลิงนะก็มา offering ตีบ้างมีปานก็ได้ก็มาที่คนล้วนไงไปตรงเทก็ไม่จังก็ได้ก็มาwhere ปังเขาก็มากระจายนะบ้างมีแต่ไปนะไม่จังไงนะก็มานิ่งบ้างตรงเทใส่ก็จะเอาที่ไปช่วยปุยนุ่นต้องไปช่วยยูนิฟอร์มสกุลแม่ก็มาเย็นแม่ก็มาฮัลโหลไปกันก็เราก็ไกลลงก็บีกันตัวสวยบ้างมีกันแต่นี่เต่าก็ล่ะอารมณ์ลงซุ่มนี่จ้างได้เป็นบีไก่ตัวบีกันตัวก็ต้องเป็นเจ้าเราก็บีกันตัวน่ะก็มาไม่ชี้ไม่จ้างก็มานักกวกแป้งก็โดนแต่ก็มาบีตัวไก่ไม่เท่าก็มากันดับเป็นสิมากันดับเนี่ยกันนี่น่ะก็มาตูตองนั่นสิ่งเขาเองก็มาแข่งแกงนะเราเนี่ยเพราะนี่บีกันตัวไก่เป็นได้นิ่งตรงไหนนะเอ้ยไอ้96เขา part time lecturer ผมขออันนี้ maximum period กันไหนนะเด period รวยนะก็มาอารมณ์เขาปุ่มจัดแต่ก็มาดามจัดกวยปะเขามาได้เท่าลงก็จ่าจังคนนี่ก็ได้เท่าลงก็จ่าโฮเทลคันเดกางคันน่ะปุยบ้างไหมเขาตีปุยเลี้ยวเลยนั่นนี่ลูซีเลนี่ไทยไหมอันนี้ปลิงแต่นะอันนี้เล็กซ์ก็ไว้ปลิงแต่นะ
อุตส่าห์จะเซมิปุยเต็งกวยบนนี่นี่มันได้ของไอ้ท่านเนี่ยตะโลบมากน่าจะโฮเทลขนาดตระกันก็ดามป้าไปจังไม่ตรงจ้าโฮเทลก็ตรังกุ้งก็ตัวมันได้เขาตัวจริงๆก็ตะรวนปฏิกิริไม่ปุยขัดรำเขาปุ้งก็ท่อตูมันนั่นเรียนเล่าควยตรงเด้ใบมันร่วมไอ้คนที่ปุยปังเขาเห็นไหมตรงตูมันนั่นเล่าควยก็มาปุยกันใครก็นั่งบันไก่หักไม่พุ่งตะรวนปะตัวมาอุจาไอ้เราแต่ปังไม่จะเด็ดจะฮุริดินจะฮุริดินจะฮุรินะอันไหนก็ตะรวนปะนะในกันครั้งไม่เห็นลูกเขาท่านยาวคนชาตวก็ไปใกล้ทุกๆครั้งทุกพุ่งตะบอมจะเด็ดก็บันไก่หักไม่ก็กองไก่หักไม่ในให้กันให้นั่งโยนลงหนุนได้กุมบอลนู่นได้นั่นนี่ตู้ทำไมตัวนู่นได้อาจูปุ่นได้ลูกปากันไหนชาตัวอัปไลห่วงหลังไงห่วงหลังไงไหนห่วงหลังนั่งข้างบ้านที่ลูกปาพุ่งหลาเลยเราไอเชียนมักเด็ดก็ตีเราเวกันก็มาตีปัดมีเนี่ยก็เราในไทยนะก็มาเดียวแต่มาตั้งก็มาขังชิลงไฮเซกันดีก็จ้าสลอดีกี่ดวนนี่ไงบ่อยมาตั้งเซอร์วิสกระทุ่มประเดี๋ยวพังกังไปกลางตัวเพลย์กันจ่าตัวใครกันจ่าแต่กิจเจตตรงโพสต์ร้านทีมตัวมาตั้งก็มากันจ่าเนี่ยเรื่องกิจสาบไหมเขาขังชิลงก็จ้าสมินงก็ไม่ใช่ไม่ได้ไม่จ้าปัตตันกันตรงเลยตัวเด็กนี่เราที่ไอ้เจ้าเรื่องป้าบ้านตัวเลยเดียวกันนั่นที่จริงจ้าใครเท่าไรกันนู้นไอ้IRS เจเรลเวย์เซอร์วิสให้กันนู้นเดี๋ยวเขารู้ตัวแต่แบบนี้ใส่ก็มามันใส่ชุดก็มีน้องจันปันอันนี้เดียวกันเท่ก็อันนี้มันปลักก็มาสลาวเวก็มารำขบุมกลายมีไหนไก่สัมไก่เช่นเท่าไม้รับไม้ก็มาแจ้งนี่นิวแกงส่งเต่าตัวไก่เท่ากับลำตัวงาเรียนกูไม่กันน้องที่เท่าที่แบล็กท็อปสลอมโอเคก็มาซิปนั่นเลยนะก็มาตัดอะไรก็ต้องสักที่มันจังดีนะแจ้งนี่ไก่เห็นเด้ของไหนมีนี่รูนปุ่งสวยก็ไม่ต้องจังดังเด้ไอ้เด้นะก็มาตรงเอเรียบจังก็มายกสินนรำนะก็มาไอ้ทุนละปิวได้เดียสิโซเชียลมีเดียก็คุ้มใช้นะเจ้าเจ้าใจคนไก่มีจังให้ดาวน์ชินเด้นุ่งใส่ตัวบุ้งก็ไม่จังคนเจ้ามันนึงไว้นำที่กังไม่กวยเมมเบอร์การีพุ่งไม่นึงไว้เจ้าน่ะเท่าไก่เลยนะหลังอีรังก็แต่มินิรูดาวน้ำนิ่งจังถ่ายนะอินจินสุนจูเด้นะชาวบ้านไม่น่ะไม่ติดรับผิวนะอาจจะก็แต่มินิรูดแทนนั่นเองมินิรูดแทนนั่นน่ะสาบตะวันเลยนะแล้วกันนั่นสิเนี่ยก็เท่าลมไม่นิ่งปองอย่างเงี้ยนะเฮานี่รู้เราได้ดีอันนี้คุณรำจนมีนายบอกทับนายบอกเฮานายบอกดิฉันสาบตะวันเลยเราคัดสินะเขาลมกันนิ่งบางบางไงนะมาเฮานี่รู้เราเว้ก็ตัวกระแปงนี่ตอนเราเว้ดูนี่ช่างเราก็มาทุกรับผิวนะก็มาอย่างนี้นะการีนี่ก็มารำสมัครสักเท่ตอนก็เท่ตาวลุงกิ้งดัดดิเขาบายมียูเครนก็ไม่เยอรมันก็ไม่ก็ไม่กวยเมมนี่เขาได้ปองไอ้ถึงก็สั่งได้กันcũngก็มีการขอตีเราหนักใกล้เลยทราบหรือทราบไปก็มาอันนี้ครั้งเราก็งั้นกัดปนัดตันบ่ใหม่บ่แม่กระลวนนี่ไม่ตรงตันก็ตันบ่มีกวยท่ออันนี้ออฟฟิเซอร์เรานั่นนี่ก็มาเนี่ยเกณฑ์นายไม่กวยแต่ก็มาเนี่ย support สนับสนุนเด้งานนั้นไม่การคนนี้เกณฑ์นายมันจะอันนี้ครั้งแปลงกันตีนดวงครั้ง support ชนดวงครั้งอันนี้ดวนไก่คนนี้ก็มากลุ่มเราบ่มอก็มาอันนี้บ่แม่ดวนเขาก็มาบุแมงบอลเขาเห็นกูน่ะได้บุกูน่ะนี่ฮันเดมิสุโขสวยมบุน่ะฮันเดมิสุโขเต่าชาณส่วนเราก็เป็นส่วนบ่มีให้เราหวังต้องหลัดลูกกับไทยบ่ต้องเด้รักลุ่มมีครั้งสองลงนิ่งกูน่ะมกุมน่ะดูสวยเหมือนน่ะรักลุ่มมีต้องสรุปกันในกุมต้องเด้แต่สามีที่กูมาอันนี้ปุยนุ่นตาอันนี้น้องนุ่นตากุ้งน่ะสุโขกันนี่ไกด์ดับกันได้กูมาไกด์คนไกด์กันเนี่ย society กลัมโตกันนี่ให้อันนี้ต้องตั้งไข่ก็มาเท่ากับไม่ปุยนุ่นโตอากาศด้วยไทยกันอยู่การเราก็ชันไว้กระปูนั่งใต้ตั้งมั่งไม่ปูใต้ตั้งไข่นั่นไม่ปูใต้ตองตั้งไข่นั่นโดยแกชันไว้น่ะลำต้องไงมีตั้งไข่อันนี้หนาวอันนี้ปุยตั้งไข่เราไปกันว่า 100% สุดนะทุยนะเราหวังหิมนิติได้ของไทยไม่แค่นี้แต่ตรงก็ไทยทนกูดิ่งกติวเมลาซาสัจจุอินสาลาไม่นี่ไว้ต้องจะควงสัมเปาสมัย Sir Joseph Pauline Compson, IAS, Deputy Commissioner, Nonay District. Tani dahil na tungku Sir. Sir, tong anyway secular kung sunod to may dahil pang dithe dike katong la saluson ko pa ina humble sumay niyo dati noy laway. Pa ina respect sulaw may sulaw no mitong leaders pang the bom sina kamari na niyam na anyway that communicate suno ka ti entertain ti sulaw mi khanta. Tungku kalway bitong the Sir tani kuma sari na sa kanay kang silong higher secondary ko kumay nung goy oza sumi goy hay may seng may dai may sa pare na sa kuma may pui goy ta kana nung goy na bong goy kane mitong higher secondary school kang silong higher secondary school ko oza ti sulong ay dito may saloni bitong the
ก็มาตาเธอกระบังตะไคร้ดังไม่สุนะดีกว่าตรง competition เธอตะไคร้ดังสุขออันนี้ตรง competition ใส่กระบังตะไคร้ดังหนูขัง serial number 7รินาตาวกันกองลาลาวุฒิขังที่ไทยก็มากันดีกว่ารินาตัดนับบ้มเขาให้ serial number 8รินานี่ ready สุดแล้วดับวุฒิขังจังหวะนั้นที่ไทยตั้งแต่ทวนก็เทserial number 7เขาสวลนี่มีนนวรณัตนะบ้ามีกันเขา information อาคณะติเหล่านี้รอกไม่แบบรอกไม่ Bible compact size ให้กับดาใส่ล้วนนะกวางนะบ้าไม่แต่เท่ากับไม่ interested persons ลานี่ไม่ไหนแต่เท่านี่ก็ต้องโฮตรงกระปางเขา stall เขาแต่พังเราปนี้ทำมากี่ไทย Christian education ตรง stall กับปีรู้เขา stall complex คนไหนนะบ้าไม่บัมเขาแต่มีตรง Bible รอกมีตรง Bible เทียมไม่ compact size พุ่งจ่ารับมีตรง size เขาแต่กระเสียบเรานะบ้าไม่แต่เท่ากับเวลาเรานี่ไม่ไหนไทยกับมันด้วยนะภัยจะรุกเรงกูขังพังเราปนี้ stall complex เขาแต่ Christian education ตรง stall อาคารลาเรานะบ้าไม่กี่แต่พังปนี้ไม่กี่แต่ทำมากี่ไทยกระปางคนไหนนะบ้าไม่ registration ตรง counter เขาแต่พังเราปนี้แต่ไม่แต่ไม่ก็ไม่ได้เขาติดไทยเราบอกไม่กำมันเลยนะลูปาภัยสรุปนะเรงโงส่วนจุยนะส่วนเราได้กันเทมีแต่ serial number 7 Aram Namdalong Baptist Church Women Choir ปังเทส่วนจุยนะส่วนเราไม่ Aram Namdalong Baptist Church Women Choir ปังที่นี่เรากงตรงเสียมไกไม่แต่ที่เรามีสุดที่ท้อดาวตุกตังเขา serial number 8มีได้กันดาวเราได้ปนี้มีตังนี่ไทย serial number 9 ทรีนารีดีสโลดะขังที่ไทยทอนกุเทตัดนีบัมเทตะกี้นังนิวไกเขามาตะกันนะ
ทากเล่าคังที่ไทยนะบ่เมกลำทำไมโครโฟนให้เช็คสุขังกะเกนไนทำไมไตที่ไทยเรานะบ่เมเจลนะปุยสมัยไหนนี่จ้างวงคอนเทติกิทอเตากงดิงเรานะบ่เมคอยเนินมาตะขัดนังอยู่ถึงโพสิชันแต่เกษียมเราเว้นที่ไทยมาตะขัดให้ทากเราปูตัวนาที่ไทยเรานะบ่เมกำนักกันอยู่ไว้ไมโครโฟนให้เช็คสลวยกันนี่ไทยนังอยู่ไว้คังสอนหนูเทตัวมีตรงสิกเนลแต่ที่เราดันเนี่ยที่เราเดินปนิไทยกำนะไม่ตรงตัดนับไม่อาคานีเช็คนับไม่กันเขาอาศัยล้วนตรง Women Conference ของไทยลงนิ่งได้นะที่พลไม่ดอนเซนดุยข้าล้วนนับไม่สุนัยกันอยู่ก็ยันแต่ไอไม่ก็อินเขาคงป้าพลไม่ Mr. Mrs. ดินการลงกางไม่ Emily ขมายเรนาโฮลของไทยกำนะกบาดได้นะกำนะที่พลนับไม่ Mr. Mrs. จังเฮมลงปานไม่ Emily แต่มันลง constituency โคเรนานีSound and light ของไฮลงนิ่งได้นะเส้นด้วยไฮอิงคาลนะอันนี้ก็อาศัยไฮไกนะจูตั้งโนคังรามังไทยไลท์ใส่ไปไกนะเขาไกโนคังกำนาอันนี้ก็สินสุนับมีตรงเทกันนี้ก็ทีนี้ตัวนก็มีตรงเท Mr. and Mrs. ไกคังงำกังไม่อโปไกเรนันนี่กำนาลงนิ่งได้นะที่ปลนบะไม่ Miss Mercina R ปานไม่กันนี้ก็เรนันนี่ลงนิ่งได้นะกำนาที่ปลนไม่ปานโคเรนะอาศัยตรงกำมงไฮอันนี้ก็ไกนะตะไกนะบะมีตรงไงกำนาเตาให้ซาวน์ตรงเช็คแต่รวยกันนี่ไทยสัญญาณแต่ตีเราขโมที่ไทยเหล่านี้อันนี้แต่ sound check สุดว่าไม่หาย system ขังกระโกไม่น้อยพี่แจงกระเดะอันนี้ public ขังคันนี้ judge ขังคันนี้ส่วนไม่ขังอันนี้ขัง problem น้อยนะรับแม่ system อันนี้ telecast สุดว่าไม่ขังให้กตินักกระโกไม่น้อยพี่แจงกระไรมีแต่ set สุดว่าตรงเดะก็พี่แจงกระไรลงหับไอ้ตรงสุราปริโอตัวมีแต่ competitors นั่นก็กวยเขาตีไทยเราตัวมีตรงไงไม่เกยมินนักขังนงไงนกขังจูไงนกขังเฮาไงนกขังกษตรนับมีตรงนี้ไม่เกยมินนาเบียร์สุจำโลขังจังหวยมีตรงนี้อันนี้วังทุกเกษตรเราเวอันนี้วังเกษตรเรามาเกยตัวมีตรงหลัดบัมทำมาเกยติเกท้ออันนี้วังวิดีโอปัดได้ไม่กันเขาหลับมาเกยไทยกับควันติปัดไม่กันเขาเฮาไงนกขังกิ้งไงนกขังตัวน่ะเกษตรนับมีตรงนี้ไม่เกยนะไม่ขังไทยนัวโลปริโอตัวมีแต่ความมิติเบคเรนันนี่ก็น่ะจังหวยเด็กลอยมีตรงไทยมีแต่เล็กสาวนะ Mr. and Mrs. Joseph Paulin กันในเรนันนี่กล่าวสักกุมนะ Group C ตรง First Prize ของให้ไปนั่งลงดิ่งได้นะที่เป็นลอนบัมเทก็กลายที่นี่ทวนกูมีดาวมีตรงนี้ Mr. Wichambo Numay Group C ตรง Second Prize ตรง Donor เทก็กลายที่นี่ทวนกูเว Mr. Jackie กะไม่ Group A ตรง First Prize ของ Donor สลอนบัมไม่ก็ไม่ที่นี่ทวนกูเว Mr. ไกควนลงปานไม่ IRS ก็ไม่เรนันนี่ลงดิ่งได้นะ Group B ตรง First Prize ของให้กำนัด donate สโลนะบ้าไหมก็ตอนนี้ทวนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ Mr. นำลาลงกางไม่อันนี้ก็ตรงอาศัยลอนตรง preacher ส่วนบ้าไหม Reverend อภิลาของให้กำนัดไกปัดของให้กำนัด donate สโลไม่ก็ไกคนตอนนี้ทวนกูเท Mr. Joel Gang ไม่ RFO แต่มันลงก็ไม่เรนนี่ souvenir ของให้กำนัดลงนิ่งได้นะที่ปะเราตนาใส่ล้วนตรง conference ตรง souvenir ให้กำนัดนำนุนนำปัดนามีตรง souvenir เห็นอันนี้ก็ลาโตปันเทปาโตปันเทเฮาโตปันนี้เทก็ไม่ตอนนี้ทวนกูมินดาวไม่ตรงเท Mr. Kenan Gang ไม่ก็ไม่เห็นนี่ souvenir ของ sponsor สุโลมวยเทก็ไม่ตอนนี้ทวนกูมินดาวไม่ตรงเทDr. รำไทยลงกาไม่ก็ไม่เรนนี่ลงนิ่งได้นะที่ปะเราเวไม่ก็ไม่ตอนนี้ไปนะได้นะทวนกูไม่ก็มีที่เบกเรนะอินดาวไม่ตรงนี้ก็นะอันนี้ก็ตรงเสียนไม่ Minister Shri Awangbo New ไม่ก็ไม่เรนนี่ลงนิ่งได้นะใส่ลอนตรง conference ของให้ที่ปะเรานะบ้าไม่ปานเครนะไกนะมีตรงโปรแกรมเห็นนี่แต่ไกนะบ้ามตรงที่ตอนนี้ก็ตอนนี้ไปนะก็มีที่เบกเรนะทวนกูเวตัวมีแต่อินดาวตัวมีตรงเทที่ไทยกันเลยเราได้อันนี้ PA system ขังรวยนะ
มีให้ adjust สุบไม่ตรงเด้ตารายกันไม่นุ่นกว่านี่กบิวเราเรียวตัวนะ judges นั่นโดยสายกะลำเกทัวกันนิวของทุก sound ใจก็มันหนุบำเด้ก็ไม่แก่นิว live telecast สุมีการคอยอินเทอร์เน็ตให้กตินะแจงหมายไม่คันนี้ก็มีเขาตาควนตาแลนะแม่แต่ปันสับมั่งไม่ตรงไหนไปแจงเขาไรมีขังไต setting สุดจุยใหม่นะสุกลวยด้านนะบ้ามีตรงไงตัวมีแต่ที่ไทยแล้วตรงไงกะลำเกทัวอันนิวร้อนนะรับแท้กันดีกุนประดัยให้อันนิวตัวแจงนะบ้าไปแจงเขาไรมีกวยนะขังตนิสาขังสุบมแต่ไหนตัวมีแต่ที่ไทยแล้วตัวมีตรงไงกุมนะดอนเนอร์สุลนะบ้าไม่กษันให้กำนักนิวซาวด์เช็คสุบ้าไม่กันเขากุมนะกันนิวซันเต acknowledge เราแต่ไม่มิสเตอร์กัลันจุงกาไม่มิสเตอร์อัจวนกอนไม่ลวงได้ area บิชนุปูร์อิมฟาลมิสเตอร์ดิงลินลุงกาไม่คุมซีดูมิสเตอร์ปีไม่คิงเปา TBC คุมซีมิสเตอร์มาซาสิงกาไม่ TBC คุมซีมิสเตอร์นำทวนกวงกาไม่ลงไม้3มิสเตอร์อดายด่างไม่ลงไม้3มิสเตอร์ลุมมวนลงรงไม่คุมซี3มิสเตอร์ทวนกุบุยปาไม่คุมซี2 SK ตุนซีนังคุมซี3มิสเตอร์จังไดมาหลังไม่คุมซี3 SK คิวมวนนังคุมซี3กันอยู่กวยรนี้ลงนิ่งได้นะตีปะโลนะบ้าไม่เตลิกจ้าวแล้วนะ SK ไม่ทิวรีเปาคุมซี3มิสเตอร์ไกพงกองกางไม่ลงไม้3มิสเตอร์อาคาวด่างไม่ลงไม้3มิสเตอร์แคนันกะไม่ลงไม้3มิสเตอร์ไกลุงกางไม่ลงไม้1มิสเตอร์กษายไกกางไม่ลงไม้1มิสเตอร์จำไม่เรียบไม่รังคง1มิสครอสบีกางไม่ลงไม้3มิสกัพุลูกามซอนลงไม้3 SK ปกวงเรคุมซี3 BT ปอเซียม TBC คุมซีมิสเตอร์ลันพุลุงกาไม่ลงไม้3มิสเตอร์เอนอกกะไม่ลงไม้3มิสเตอร์ไกเลียงเปากอนไม่ลงไม้4มิสเตอร์ไทยไม่อาเฮมไม่ให้กะลาลวงไม่เทอปอเรนาเพรสแอนด์วอร์ชิปทีมขังไปน่าลงนิ่งได้นะที่ปลอนดับไม่ก็ไม่ตอนนี้ทอนกูมินดังไม่ต้องเท
Serial number 8, Aram Romgai Zang, Baptist Church, Women Choir, Bangrina Sontri, Nesolong The. Sound system check. Sunabom call high, Nurindra Maisina, Ding, Kang Long, Mekantani, Tonku, Main Dab, don't they? How to serial number 9, Ridagang Lalam Sudito. He tongue let serial number 10, Rida ready slow the hand type, don't they? Don't go there. Serial number 9 hay tat guang lo na bam the kam na kaniu hay serial number 10 tai please nang ni goi ren ra mai sina dung thak lo da kham ho kalam tho ani goi dang sound tung check hay mata khat su lo da ne to na ti thai lo na bam me phut lo gai ma khe na ni goi ta kau pat kau bot le to na ning lo poryo don lo poryo me hay me gai me dang tong gai ran khang su na bam mi to nge to me khang tan ning lo la na phut ni me zo te ni gan kai lo pu khang lo cham kho sa me tai kam na nang nhiều người ta request đã mấy tông thế mà tàu tại quang lon ba mấy hay serial number 9 Baptist Church trong women choir thế cái nhiều người khuyên nào quang tông lũ gai mấy tệ mấy cái na kinh tàu chậm đã không Tuan kuwe tao swallow me hai serial number 9 Makwai Baptist Church choir na sontri na swallow we tuan kuwe check serial number 10 ta matakat kuan khat tulopuo tikin nang niu bam krena samda labam putho zeme pui goi gai bam gai dai nang niu bu kwan dai suwe duk toe zeng na sau do thiula ni la sui na la lopuo ma son sui na son ba mai choir nan tani thuan kuwe sai hai serial number 37 phao hai suan kai na bam puni mai goi na kalum le ka zau na kho lo pu kho tamai ta saloni e tuan ko the aniu kagan kasak lo na bami da khau ti thai lo ni stall number 8 hang tai my com khani ting kau lun en dau lo mai revelation of hell and heaven phai nai ti na book khai nai na ba me ting kau ai tat mai gan my time in heaven mi hai ni ti ka phai nai khang nai na ba me
translated into wrong my dialect anh yêu tông lạt khao ruộng lạt khao hắn pa lau my Reverend Kai Ba riap my kamay rin hắn lau my book ge pa lau ni may kathui rin na stall number 8 khao nai kama Reverend MP A Kadi kamay rin na hi lau my book thun moy mother-in-law daughter-in-law kan nai khani kathun ka ngoi to make tong lam khao hi lau my book rupees 50 khang ko manai na ba me khani rapture to me tong book khai rupees 50 khang nai na ba me stall khao tai tat pan la la po to na jang hoi me tong the tao hay sound tong check thai kam na loi lo mi thai lai na ani goi tong competition tong r hay kam na tat kai da me su dikho tat palon ni bam the tat palon na ba me he serial number 10 Baptist Church tong women choir nun the kam na kani goi khorena rogong tong lugai mi tai me gai na king to cham dar kho mathang kho serial number 11 kho ba ma mai Baptist Church tong women choir nang ni goi na ni hu kho hai pating lon na ready slow khang tining to khaloi da me dong the Jang na kam na tat gong lo pu gan zu gan dai sumi azu ni hau we kam na bau ma khang tai kam na jang na tat ku lo pu do kam na kagan ni pai na nai do la ni te tho ni wai choir hai 68 rector ruk na ta sat hai swan kai kan tong de asai tho tam ru na chanai ta sat na de kagan hai pai na nai na ba me ani wai swan chui na jang na ta kai di kho kam na ni wai tat ni me gan kho tat han da ni me gan kho te tho kam na jang na katum mai na jang ni jang katum ni katum mai na kam na ta chui na tan ho pu o sa mi tai request da mai tong thai Ton Kue, serial number 10, Aram Longkao 3 Baptist Church. Longkao 3 Baptist Church na Sontu na Solawe. Kuma intao tat gong na bam da mai hai serial number 11 kanuri na gong lo na bam the kuma serial number 12 tai injelo na samdai gong lo da putho kuma na niu tat ta mai gong mai tho niu mark hai ni zao thoi mage judges nun ri sak lo thoi mage tat jeng ki guang tang zai mi tong thia ko ta lo khang Zeme pui nun goi anai nun goi pai nun goi tani sakuang sumele ka zau na ti thailo na da bam bitong e
ตัดกวางนันนี่บัมเทก็เลยดัน information ให้ตีเราไม่กี่ทอันปุยสมินวนเสียเรานั่นนี่ไว้กวางไม่กันเขาหูเขาตัดเรานักก็ลุยwire นี่ electric wires นวลไม่เรียงนวลนายนะบ้าไม่ให้ดีเตาเราปุริโอตัวไม่ให้ตีไทยเราปุ้ยนั่นนี่กวางไม่กันคนนี้เจ้าใหม่นะก็น่าตัดเราปุ้ฮันดาไม่กันคนนี้เจ้าใหม่นะตัดเราปุ้ไม่เขากะฮีเตาเราไม่กันเขา technical problem ให้เงาสักนายไม่ให้อันนี้เขา report สโลนะบ้าไม่นั่นนี่ไว้แต่จ้างห้วยไม่ตรงนี้ทอนเขาไทยมีให้ serial number 11จงพุน Baptist Church จงพุน Baptist Church นะส่วนจุยนะส่วนเราไม่ขังตะทวนกูเว้ก็มา serial number 12ขังกันที่เราดัดเทอันนี้ให้มีตรง competition ให้รวยยัยตัวไทย competitors ก็กวยให้ choir ก็กวยให้ combined choir ส่วนดับปนีก็ไปแซงรวยอันนี้รวยเราไรบ้างแม่นะตัดผักปลาเราตะปุริโอตัวมีแต่ที่ไทยเราตัวไงcombined choir ส่วนเราตั้งกันในตัวไทยอัตวนตรง group C ตรง competition ขัง slot แต่คอยดับปนีจิงบังคอยละแกใส่ติงเซนให้อันนี้คอยปนีก็ไปแซงรวย slot แต่คอยขังบัมดูเราไอ้ปฏิขังแซงหวยไม่ตัวไงGroup B จง choir member ก็กวย combined choir นายปนีตัวมีแต่ที่ไทยเราต้องแท้จางนะตัดโลปุโดปุยอันไหนสมัยนู้นอันนี้กวยจางนะตัดโลปุโดปักขัดโลปุริโอกันให้ไปนายนะบัมเดนึกริมไม่ต้องเจ้าคมเตรินาส่วนจุยนะส่วนข้างใต้นั่นนี่ไว้สุโลปุโดนั่นนี่ไว้ถึงรู้แต่อันนี้ไว้กิ้งนี่นักควันนะบัมเทก็น่าเตาให้ตัดกองเรานะบัมไม่ให้ serial number 12ตรง Baptist Church Women Choir นั่นเทก็น่าคันนี้ไว้คนน่ะนุกายไม่ถึงรู้แต่อันนี้ไว้ไม่ไกลไม่น่ากิ้งเตาจำได้หรอกเขามาทางเขา serial number 13เขาส่วนเรานี่ไม่ Baptist Church ตรง Women Choir นั่นนี่ไว้ตัวนี้ ready สุโลบัมคังก็เลยตันนาติไทยไม่ต้องเทTime
mi tai serial number 12 Sengai Namdai Baptist Church Aram Sengai Namdai Baptist Church na son chui na swalawe thon kuwe kama serial number 13 kang kaganti lau the 14 de na samda lau de podiu khang sang hoi mi tong the Ain thao tat na gona ba mai hai serial number 13 kanirina zeng hak de ke tang zai nu khang ta na ba mai thon kuwe samda lo da khang serial number 14 tai na new bam khorina ding thao lo na gwang samda lo pu je mai pui go ai na new hau gwang pe gang khao katin na khang stage be khang tai gu du mai lo puให้กูมาเกิดที่ไทยอันนี้ไทยเขาดุงนับว่าไม่ก่อยนู้นกันแสกอันนี้ลูกสอนนับว่าไม่กันลุนไงไม่ปุยนู้นแต่เขามักนับว่าไม่ก็มาให้แนกหายสเตจแนกหายสเปซนายนับว่าเด็กกูคิดไม่ละว่าทำไมตาที่เท่าเลยไม่ต้องให้ thank you Son chui na swalawe serial number 13 Tạo Bom Baptist Church Tạo Bom Baptist Church na son chui na swalaw mai kang tatuan kuwe serial number 14 do na kagalala to podiu kam tang kan ni thai serial number 15 do na ready sulaw to po tao hay tạt gong lâu đan ni ne bam te kam na mai gai mina choir tao son kai đan ni minon khang ni information tai ti thai lo ne mi ke tho serial number 15 race one loi ka mai tang tai mata kha judges non khang break nai pani sa mai tai kam na
choir nun akani judges nun khang ni remind slo mai tongi ataw hey kanigoi swaloi kani tai choir kanai kathum he nai dana bamme kanigoi loi rap to kani thai serial number 15 tang tai 2-3 minutes jong break hay kamna nai pani sa mai tai kamna ti thai lo mai tong thai Serial number 14, Runapatai Kau, Sonram Upper Baptist Church. Sonram Upper Baptist Church Rana Son Chui na Swallowe, Ragong Himdai Nisukandiu. Serial number 15 Kankaganti Laute, 16 Rana Samdala the Pudiu Kanzang Hoitonge. Aniu serial number 20 Tang Rana break Hainai the Pani to Mitati Thai Lautonge.
ว้าวถ้ารำบ้องขังสิบอไทยสินซาโลเรียวอารามอบุงเจงวันแบบที่เจิดอารามอบุงเจงวันแบบที่เจิดไม่ปุยกวยส่วนสวยนะส่วนเราเทยูนิฟอร์มคัลเลอร์เลยกันอยู่สี่เขาไม่ได้สัมภาระ thank you ก็มาอันเตาไต้กวางนะบ่มีให้ serial number 16 Baptist Church กันอยู่ริส่วนสวยนะส่วนเราปุ่นเน่สัมดาลุนะบ่มขัง serial number 17ไทยนึงนิวเรนราไม่สนิทเท่าดิ่งนะสัมดาเราดูปัวลูให้ส่วนสวยนะส่วนไกลนะบ่แม่กิงไกไม่สินากิงเต่าดุสันเทก็มาส่วนสวยนะส่วนไกลเราก็ไม่เจอสักกวยเขาเราวงสวยเหี่ยมไกนะที่ลงไม่สุกันดีว่าก็มาสักควงสมัยนี้ตัวเนมเพลทที่นี่สินสวยไม่ลปัวมีตัวเนมเพลทบางเขาตายอันนี้ง่ายแต่ผมตัวเองสินสวยมันนี่หันหน่อยกันเย่ที่กี้สักควงสโลนะสินสวยลปัวแต่ไม่นี่ซาโลนี้ทวนกูเถอะเช็คทวนกุเทอารามหลวงเก่า4 Baptist Church กันในเรนาส่วนสวยนะส่วนเรากันเทเราหวังสวยยำไงนะที่เราไม่สุกันดีเถอะเอาไปร้านนี้กันดีรำทรลงเรานะอันนี้บัมเขาลูนุไกไม่ปานส่วนสวยนะส่วนเราไม่อารามหลวงเก่า4 Baptist Church ตอนนี้ก็มาทวนกุลนี้มีตรงแท้ก็มาอินเทาตัดกองนับมีให้ serial number 17กันนี่รินะตัดกองลนับเทสัมดาลนับขังรูนัตสัตบูไม่เขาดิ่งลนับไม่ church ไต ready สุดเราดปุถาทวนกุเท
mi tai serial number 17 Abung Chiang 2 Baptist Church rena solo kane thon kuwe ta serial number 18 rena kaga lolo the podiu 19 rena chamda lo podiu khang sang hoi ye Tat daba megan ko information mega imina ko nila mi tung jam teti palon me tao tat kay naba may ani goy tong luan pungutak may women conference tong kamong kagoy hay live streaming solo naba may mitay Thais YouTube channel ko tay Thais films to may tong YouTube channel ko tay live streaming solo tina zaulo naba may hay 2,600 plus viewers rin na kumna zaulo na ani goy tong activities ra mangi thai tao ta kai na ba mi tong kamong duan goi hai zau la na kani goi ni rawang tong siam ta la tau cham na ba me sa mi tong ne la mi tong cham hai mai gai mi na khau kaun dau lo mi tong e mi te le ka zau la na RBCC tong channel ko hai ni kamna viewers nen goi ro no online tong platform ko hai zau la na ba me to mi tai mai gai mi na khau kaun dau lo mi tong thai thank you Serial number 18 Zaikulong Baptist Church rena son chui na swallow kane ragong him dai mis sukandeu Serial number 19 khang kagan ti lau the 20 rena samda lau poi thai 20 tang ani matakhat break law pani
วนกุยส่วนสุยในส่วนเรากันใหม่ serial number 19 around Tamanglong Baptist Church Council around Tamanglong Baptist Church Council ไม่ปุยกวยรู้เขาเราสอยมไงนั่นนายมีสุกันดิวเถอะนั่นอยู่ควงไงมีเรื่องส่วนสุยในส่วนเราไม่ขันตะทวนกุเทก็ไม่อินเตาแต่ก่อนนับมีให้ serial number 20มีต่างกันไทย judges นุ่งข้าง break กตินันไหนปุ่นนี้กันลอนบัมเขาที่ไทยแล้วเว้ combine choir ให้ดูแลในอันนี้ตรง judge เจนทุยเรนา directing ที่เรานะส่วนกันไม่แต่ก็มันใส่ group B ให้นี้ combine choir ให้ส่วนแต่ปนี้ดูแลนั่นตอนนี้กายฮักแท้ใส่นี่กายรันปนี้แท้ก็ไม่สั่งมาทิ้วนะกายเขาบัมไม่กะกวยนะไม่ต้อง combine choir ส่วนไม่กันแต่ witness เราเขาเจ้าสัมเราเขากิ่งสัมเราเขาแต่ไม่แต่จางหวยกันเลยแต่ไม่ต้องแท้เต่าส่วนสุยในส่วนไกลเราก็ไม่ได้ around town Santa Church ตะแมงลองกันอยู่ตัวปุยเนินพวมรินะส่วนสุยในส่วนเรากันเท around town Santa Church ตะแมงลองกันอยู่รินะส่วนสุยในส่วนเราก็ไม่ขังตาทวนกุเอระวงสวยมไกนาทีเราไม่สุกันเดียวในสังฮักบอในสังบัมสินีลูส่วนสุยที่น่ะสังไม่ได้ไทยคนละเกตันนั่นนี่ไงนั่นไงใน enjoy สนบงฟงเอมาตักขัด judge นั่งคง break ที่บัมบิดาโค central committee เบียทั้งเลยกระดาซ้อมมิลานะใส่ลุเลียเล่าไหมอาคารนี้ทุนกู้มีตรงกายปฏิเล่ามีตรงดำมาเตะมากระดังขันนักเล่าเราด้วยนี่อันนี้ตรง traditional gift and presentation team ด้วยนะสัมดาเราไว้ทุยไทยอาศัยเฮอันนี้ขังกัดกุดล้อมไม่ตรงรสวยล้อไม่อันนี้รสขวงสมัย Reverend Emma Ring ไม่ Associate General Secretary RBCC ก
ก็ไม่แต่กระบำกระมัดขัดดิ่งเท้าโลวกุมเราปุ๋ยไทยกับขังไทยอันนี้ตรง tradition given presentation team ตัวเดรกงที่เราเนาะพุทธอันนี้ตรงพร้อมทีมที่เราขังเราคงโฟกัสกุลเราไม่เจียนไม่นี่เราสักคนสมัย Reverend Emma Ring ไม่ Associate General Secretary RBCC มันก็ในบ้านหิวเราข้อกันไหนมีโคอันนี้อุรินามีตรง Women Conference ได้นานายันนักเอาเราที่นา MBC level คนเรียกเอาเราที่นานี่ตรง MBC Central Church team คนนี้นี่วงเราโนบะเมมีเหตุกับตรง pastors อาคารนี้ deacons กันอยู่แต่สร้างใจเราโนบะเมกรีสินไหมนุนไม่ปุยนุนสากงเราโนบะเมกันอยู่ที่นี่ไม่ใช่น้ำมันเขาเรียกเราเนี่ยอันนี้ตรง MBC Central Church ของ pastor มาแต่ขันนี้ดิ่งเท้าเราเนอะมันเจ้าเรานะอาคารนี้กับไทยหลายกองมี deacon อาคารนี้pastor กายปุยอาคารนี้ไม่ปุยนุนกับไทยหลายกองมีนุนอาคารนี้การีสิลล์ไม่ driver กันนี้เว้ยนั่นต้องมาแต่ขัดดิ่งเท้าเราให้กุมเราปุยไทยอันนี้ตรง given presentation committee เลยนะอันนี้ fifth women conference เบียดทั้งเรื่องนิ่งโตนะบ้อมครั้งเจียนมีตรงไก่ปันนะครับมาที่เรานี่นะจันกล่าวเราตรงนี้อันนี้ตรง fifth women conference นายที่เราที่นะ MBC level โครงตั้งโนนะบ่แม่กันนี่ของบ้านฮิวรันฮิวเราข้อไปนัทนกูเทตั้งท่าdriver กงมังได้ไทยก็ดิ่งมองคนนี้นะนั่งก็ driver ก็ทนกูเทไอ้ก็มาอันนี้ให้โปรแกรมให้ได้นะตะไคร้นะบางคนสินี่อันนี้มีเดียเขาโซเชียลมีเดียเขา newspaper เขาพอเราเมื่อกี้ทวิตให้อันนี้ตรงพร้อมให้ดีได้นะก็คุณเขาตะไคร้นะว่ามีเหตุการณ์นี้มีไทยหลังนี้ตรงคนเนี่ยก็ไม่ติกีอันนี้เรื่องนะอันนี้ตรงพร้อมให้ไม่ไกลนะเรื่องกันดีมีเรื่องไทยนะบ้างครั้งตัวนะ None District Working Journalists Union กันนี้เรื่องนี้ newspaper เขา TV เขา news คอมพาลนะบ่แม่กันนี้ตัวนี้ acknowledge เหล่านี้มาตะกันนักนิวซันก็สาวเราไว้ที่คุณมีคอยเจียเราหน้าตะวงเราเนอะMr. Agui เขาไหมAir Infall People's Chronicle ISTV เขาก็ไม่เรื่องนะ in charge เราหน้าบ่แม่ brother Agui เขาไหมก็ไม่ตันเจียเราหน้ามีตรง states ก็ตะวงเราเนอะตะวงเราปุยไทยอันนี้ตรง given presentation committee ตัวเลยมีตรง fifth women conference ตรงเจียนมีตรงไก่ปัดเตที่นครศรีนี่มาที่เรานี้ไม่ใช่ในบ้านหิวเราก็มาทั้งเขา Mr. ปอหอยลงสังไง Express ISCOM TV คันนี้ดัดจำก็ไม่เรียนมีตรง paper ปังกันไงที่พอเราหน้าบ้านมีตรงก็ไม่นี่มาตะขากงเราว่า Mr. ปอหอยลงอันนี้ตรง fifth women conference เบียดทั้งเลยเจียนมีตรงไก่ปัดเตก็คันนี้ก็มาที่เรานี้นิ่งเท่าหน้าบ้านครั้งคันนี้มาทั้งวันนั้นมีการขอ RBCC ตรงพร้อมได้นะนายตัวนักข่าวเราอีกทีในร้านนักวงตะบอมขังคันนี้ตัวนี้บิวไม่ไกลปัดมักสินี่เจียนมีตรงไกลปัดสุนะมาที่เราตรงเททนกูเทมาทั้งก็ CK ทนไร Tom TV Mummy TV High News ก็ไม่นี่มาตะขันนักวงเราเนอะ CK ทนไร New Fifth Women Conference เบียดทั้งเลยเจียนมีตรงไกลปัดเตรำบิวมีตรงรำบักคนสินี่ที่เรามีตรงเทเราก็เรียนสุเฮียมเรามีสตูดิโอโอเคกันนี้เรียนอยู่ตรงโปรแกรมไว้นะฮะ news เขา TV เขาปัดกุเราบำตนากันดิมันก็ไอ้ป้านะว่ามีตรงเทตรงมีเตกันนี้ตัวนี้ acknowledge เราเนี่ยดิ่งเท่าตรงเททนกูเท
กลาแต่สปอนเซอร์นนตุงลิสต์แต่ก็มาปาสว่างเราไม่แต่ก็มาปาปะเราได้ไหมดรรอจุนลุงก็ไม่แต่มันลงก็ไม่เรนนี่ลงดิ่งได้นะก็นัดเซนด้วยให้อินคาโลนะบ้ามีตุงลิสต์เขาก็จะเอานะบ้าไม่ก็ไม่แต่นี่ทวนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ Mrs. อาคานีดรเฟลิกซ์อาคานีก็ตรง Mrs. ก็ในเรนนี่ medical ตรง first aid ตรงคิดก็ให้ก็นะลงดิ่งได้นะก็ไม่นั่นนี่ donate สโลนะอินคาโลนะบ้าไม่แต่นี่ก็ในแต่นี่ทวนกูไม่ดาวไม่ตรงเท่ Mr. จำเป่าได้ดังไม่แต่มันลงก็ไม่เรนนี่ลงดิ่งได้นะเซนด้วยอินคาโลไม่ก็ไม่เนี่ยคาเทก็ไม่แต่นี่ทวนกูไม่ดาวดรเกรซี่มาจากจุงลู CMO แต่มันลงก็ไม่เรนนี่ลงดิ่งได้นะอันนี้มีตรงคอนเฟรนซ์ของไทยเก๋ๆนายไม่กวยของกำนัก medical ตรงปนี้กำนักอินคาโลนะบ้ามีจางครกายนะแต่ไกนะบ้ามามีตรงเทก็ไม่แต่นี่ทวนกูไม่ดาวMrs. อามิวซิริบัมก็ไม่เรนนี่ลูกนิ่งได้ในคาลอนบ้ามีแต่นี่ทอนกูไม่ดาวไม่ตรงเท Mrs. Esther กับไม่ชิวล้วนแต่มันลงก็ไม่เรนนี่เซนด้วยลูกนิ่งได้นะบ้านได้นะติปลอนนะมีตรงคอนเฟรนซ์กันให้คาลอนไม่แต่ก็ไม่แต่นี่ทอนกูไม่แต่ acknowledge ไม่ตรงนี้ MBC Center Church Women's Society กันนี่กวยแต่นี่ทอนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้กันนี่กวยนี่มีตรงมงขังให้เรนเซนด้วยให้กำนักติปลอนนะมีตรงกำมงให้นี่ไกนะแต่ไกนะบ้ามีตรงนี้แต่ไม่แต่กันนี่กวยแต่นี่ทอนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ไม่ได้เล็กจ้าแล้วนะ fifth women conference ตรง choir competition ตรง judges นุ่นขังให้ donors เรานะ donate เรานะบ้ามีตรง list นุ่นจันทนีกำนัก acknowledge เรานี้ reverend สันไกลงก้างไม่ก็ไม่เรนนี่ judges นุ่นขังให้กำนักไกปฏิมีตรงขังให้ก็ไม่เรนนี่ donate สลวยก็ไม่ตันดีทวนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ Mrs. อาริวเผาไม่ก็ไม่เรนนี่ donate สลวย Mrs. ลันซิงลิว PR ก้างไม่ก็ไม่เรนนี่บาดได้นาทีปะละเว Mrs. อาเกียก้างไม่ก็ไม่เรนนี่บาดได้นาทีปะละเว Mr. ริงมังก้างไม่ก็ไม่เรนนี่ก็บาดได้นะมีตรง choir competition ตรง judges นุ่นขังให้donate สโลนะบ้าไม่ไกปฏินี้มีขังให้ Mrs. อาคิวก้างไม่ก็ไม่ตันดีทวนกูก็ไม่เรนนี่เซนด้วย donate สโลนะบ้าไม่ Mrs. โกดิวลิวปาไม่ก็ไม่เรนนี่เซนด้วย judges นุ่นขังให้ไกปฏินี้มีขังให้เซนด้วยdonate สโลนะบ้าไม่ก็ไม่ตันดีทวนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ Mrs. อังันกะไม่กะลาลงก็ไม่เรนนี่บ้านได้นะ women competition ตรง judges นุ่นขัง competition ตรง judges นุ่นไกปฏินี้มีขังให้ไม่เรนนี่คาโลนะคันนี้ติปลอนนะบ้าไม่แต่ทวนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ Dr. อดวนาชูลวนก็ไม่เรนนี่บ้านได้นะติปลอนนะบ้าไม่ก็ไม่ตันนี่ทวนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ Mrs. อดิมกอนไม่ให้เรนก็ไม่เรนbest directing ทีไม่ direction ทีนะบ้าไม่ตรงdirectors นุ่นกวยขังไตbest สุดท้ายเลี้ยงไม่ขังตาก็ไม่เรนdonate สโลนะบ้าไม่ก็ไม่ตันนี่ทวนกูไม่ดาวไม่ตรงนี้ Mrs. อหวยลิวก็ไม่เรนนี่best directing ขังให้กำนักไกปฏินี้ไม่ตรงกันขังแต่ donate สโลนะบ้าไม่ก็ไม่ตันนี่ทวนกูเทสไม่แต่ acknowledge สโลนี้ไม่ตรงนี้ last but not the least Mrs. อเจียงาก็ไม่เรนนี่ best directing ขังให้ direction ตีนะบ้าไม่นุ่นปังเขาสุดท้ายเลี้ยงไม่นุ่นขังแต่กันอยู่กันทม Mrs. อดิมกอนไหม Mrs. อหวยลิวอาคันนี้ Mrs. อเจียงากันอยู่กันเรนบ้านได้นะที่ปะเรานะบ้าไม่สาไม่แต่กันอยู่กันตันนี่ทวนกูไหมอาคันนี้ในลาไม่แต่ก็ไม่ตีเบียกเรนอินดาวไม่ตรงเท Diêm mày bùi quay ngoài bầm gấy đại đại sen cái đi ok bao hả nên điều đi đúng rèn ra cần thế này ní chén ha cần thế tình thọ ní mình ní đại bầm cần đấy đi anh đi quay hay rose rồi đại bỏ khát cần đây cái thốn bật đại bằng ngũ srok sân này ta sát hay cái tiền mà bịa ta khát phú là kho aram kho ta nào mớiต้องเทียกันไหนกำมุงขัดได้ละดู activities ก็ไม่ตะไคร้ถ้าallow ตัวนี้กันเท่าตัวนี้ไม่ปูตัวนี้ไม่ปุยตัวนี้ที่สุดเราไม่ต้องเทียบขนาดไม่ต้องเทียบสู่ข้อไหนดังนี้นี่ต้องเรียนรู้กันเท่ก็มาขัดเท่าดิ่งลอยถ้ากระตั้งส่วนกลางตัวนี้ไม่นุ่งกรุ๊ปไว้ข้างตากันนิวตัวดูส่วนนี้ไม่แต่ warm up สู่ไม่ส่วนน่ะโดเรมีเก้าข้อนี้นูได้เก้านูตัวนี้โอเคก็ไม่ได้ท่ากรุ๊ปให้เบียกทุกบ้านมีให้
ให้โรกันได้แต่ 1 2 3 4 5 6 7 8ตังดีนี่ให้เบียกตรีนะค่อยไม่โรกันได้แต่บาดใจทอเราเจ้าสิเรนร่าไม่สนะให้แต่โดเก่าขังเทนี่ไม่กระตังไม่สกินไม่ท่าเรเก่าเราบุทอดูได้ ready ที่นี่โดเรมีฟาโซลาทีข้าก็คุมิสอตั้งได้ตั้งปนี้ได้โอเคกุมละคะโดเรมีฟาโซลาทีทีแต่ให้เบียกหลังถึงสาระท้อกุมมา last กุมไม่ต้องโดแต่ไม่เก่งนะค่ะเกาติ่งค่ะนี่หนูที่นี่หนูปนี้ได้ try จะเขาโดเกาอีท้ายโดเกาไม่หลังแต่เขาติ่งเราพุทธเจียเราหน้าเด้โอเคกันนี่วันนี้โดเกาอีสายติ่งนิวดาว1 2 3สายติ่งโดเกาเท่าปันเทให้ตั้งแต่เรสายติ่งเขาติ่งเราได้พุทธกุมคนนี้โอเค ready 1 2 3เกาต้นไม้ขัดกี่ขัดตีละจ้าค่ะนี่โด 1 2 3 go โด เรมีฟา กินไก่เอ๊ะสุดยอด first ลานี่ไม่นุ่นลานะเทไม่กวยให้ โดฮัลโหลใครตัวคนนี้โดสุดรอหังตาวันแม่เขาตะเขา 1 2 3 โดทีลาซาฟามีเร มีให้ warm up เด้เกาต้นไม้ขัดตัวเรา first ลานี้มันนักสร้างเนี่ยลานี้ถึงไงนี่เกาสัตละท้อก็ไม่ไทย competition ให้กำลังตะไคร้นุ่นต่อมาแค่สุดจะ competition เขาโค้ใส่ถ้าเกาตั้นนะเกาเราท้อก็ไม่ไทยอันไหนนี่ good กันนี่เทนี่เนื้อที่นี่ ready สุดท้าโอเคโดเกาแต่เกาเทสายแต่บ้านก็ไม่ใส่ทางเราท่านี่กับตัวไม้ขัดตัวเขาโอเค ready 1 2 3กระตุ้มหน้าเต่าทุบปัดทอดกระตุ้มหน้า 1 2 3โอเคโดให้กีแต่บันเขากำลังสอนเราเทตอนกูเทดวงไก่เราดันโนเทกำลังมาเต่ากระบังตะไก่ดันนี่ไม่ท้อมันนี่ปรีสร้างสวยเต่าท้อส่วนไก่ดันนี่ไม่ให้ไก่มาแค่best wishes ใส่กระโหลกนาทีเทส่วนจุยนะส่วนเราก็ไม่นุ่นแต่นี่ตอนกูเทมาทั้งส่วนไก่ดันนี่ไม่กวยแต่นี่ส่วนจุยนะส่วนเราพุทโธสามีไตกำลังกระดีเราได้ไม่ต้องเท thank you serial 21 rồi là ready sự lâu tới bút thọ các anh ấy có một vòng là lòng rút búa 22 rồi là chấm đàn lâu tới bút thọ ta đã bảo mày đã khảo combine choir อันนี้ส่วนสามตัวเน่แต่ไม่ให้ตีไทยกันลอยในตีไทยแบบตรงไงกระลำกิทูเดลาในที่นี่กรุ๊ป A ให้ส่วนเราไม่กันเขาไปนักไงก็มาใส่ให้นี่ส่วนกระเรียวอันนี้ส่วนกระเรียวนี่สินี่ที่ก็มันซ้ำกันไม่ตายส่วนกระเรียวเต่าจัดมักไปแซงใครไม่ก่อยนะส่วนสามตัวเน่ตัวไม่ตายก็มีจีเบียทางเรตีไทยแล้วตัวไงแต่ serial number 21เลยนะกันล้อเราข้างตัดนะแบบแม่22 rồi nè ni xâm đà là tập phật thao tụi mày tại đi thái là toàn thái
tao son chui na solo kami tay serial number 2 Baptist Church kazan tay tao thu sa palaw pante may gay meneri king ni na bang konge Town Center Church taman long kanigay rena nugay mitung lute kam na son chui na solo kante na nugay ru kani ru ang tong sembu may nai misukan dito matangkaw 21 Tabang Long Baptist Church 21 ne saplare serial number 21 khosolo kante tao hay gong da naba me hay serial number 22 Baptist Church Women Choir kaniware nagong lalo nabamte matang ka ready sa nabam kang serial number 23 kabam may Baptist Church tong choir nang niway tay hu ko hay pating na ready sa lopoto sa may tay kam na request sa may tong tay Ataw swalloy kami tay serial number 21 kobama may Aram Tabang Long Baptist Church tong Women Choir te kam na taw gong dan naba may serial number 22 Baptist Church kazan te tho ani ora sa palaw ni te kaniwer na swantri na solo putho to may tay kam na request ti thai mi tong te mi tele kazaw na serial number 23 tong swallow dan ni may tay ready solo kang ti thai mi tong te Son tree na swallow da kan sante may tay serial number 2 ko bamba may Aram Kumzi 5 Baptist Church tong Women Choir te son tree na swallow ka may kanta may goy mana banday na dablo ko ni thank you kam na may tay amu lo peryo so ani may nun kang tani encouragement su kang kam na swallow na ba may goy tani thon ko the sa may tay daw may suna ani goy bad tay humu lo ryo sa may tay may gay may tani kam na jang goy da may to nge tao hay serial number 23 Women Choir kaniwere na kabam hay kung lalo dan nabam te matang ko serial number 24 ko babay arambay puidon goy te pat na ready sulo pudiw kang jangway mitong te serial number 23 pat nabam te 24 te ready sulo putong
ส่วน3นะส่วนเราได้ก็ไม่ church เจนไต่เต่าทุกเก่าปลอนี่เท serial number 23เขาบัมบัมไม่อารามนำเก่าหลวง Baptist Church ตำบลลงกันอยู่กวยตรง women choir นะลู่ไต่ส่วน3นะส่วนเราคนเทเต่าให้ปัดดันนับบัมไม่เฮรินะ serial number 24เขานายนับบัมไม่ Baptist Church ตรง women choir นั่นเทกับมาทั้งเขา25คนนายนับบัมไม่ serial 25เขาส่วนนั้นนี่ไม่นั่นนี่กวยแต่มีตรงบัมเขา ready สุดนะบัมขังตินิ่งเต่าเราได้ไม่ตรงเทเต่าปัดนับบัมไม่ให้ serial number 24ทวนกุเทส่วน3นะส่วนเราได้ก็ไม่ไต่อารามดุยล้วน2 Baptist Church Women Choir เท serial number 24เขาบัมบัมเทกันอยู่ไว้ไต่ส่วน3นะส่วนเราไม่ตาทวนกูไม่ดาวได้ไม่ต้องเทระหว่างตรงเซมบูไม่นายไม่สักกันเดียวเต่าให้ปัดดันนับไม่ให้ serial number 25ตรง Church ตรง Women Society นั่นเทกันอยู่ไว้นี้ส่วน3นะส่วนเราได้ปนิไม่ตาทวนกูไม่ดาวไม่ต้องเทตัดนับไม่เขาอันนี้ก็ตรงกำมงตรงโปรแกรมให้ YouTube เขากำนัดเจ้าโลนับไม่มันใส่อินเดียคนน่าหามังกระแปงกระจางเขา abroad เขาเรนกำนัด greeting ใส่ที่กวางเงี้กำนัดกันอยู่ปังเขาแต่อันนี้ก็เรนเจียนไม่ Reverend Daisok อันนี้ก็ตรงใกล้ขึ้นไม่นุนก็เรนUSA เขาเรนเจ้าโลนะไปนั่นในลาเทระหว่างตรงเสียมแต่กันอยู่นี่กระดำลาจำมาไม่สามีตรง greetings แต่เล็กเจ้าแล้วนะไม่ก็อีกนะเขาในลามีแต่สวยเอ็มแต่กำนัดก็ดีกว่าเงี้ไม่แต่เล็กเจ้านะ Reverend ได้เท่ากะไก่ปุยนาวมีกะไก่
family reni Japan Korean ani goi tong kamong hai zao lo na ba me na kan ni goi rena ni mi tong conference ngai greetings hai nei la mi te dao na ti thai gwang na ba me Son chui na swallow da kan the mi thei serial number 25 ko Aram Dui Luan One Baptist Church tuang women choir non the kan goi tani thon ku mai suna ban tai kala salo kan ding ni ban hiu lo mu ryo satana mu bom gai the mu mang mi za de thon ku the na ni goi ban hiu lo mai tai gong tani mai non tani encouragement ti na bam tong e swallow ka mi non goi tani thon ku mai dau mai tong e kam na tao hai son chui na swallow ka mai Aram Dui Luan One Baptist Church na ni goi tani thon ku mai kaloi na dau e kam na tao hai gong da na bam the serial number 26 Baptist Church kan ni goi rin ani goi khang competition tung lu hai tam palo pani the mai gai mina king cham ko mai matang ko swan da ni mai serial number 27 ko swan ni mai choir non goi tani pat na ready selo po khang jang hoi mi tong thai tao ngan mi lung kho serial number 25 ngan hai kam na son tang na bam the kam na competition 26 ngan hai 26 hai ding na bam the ready suna bam the 25 hai son tang na bam the anyway total hai 37 choirs hai nai tonge loi zai pani the mai gai mena ren ra sine ren ra na này ni su bang khong the kumam khwan sini dung chui na dung lo la na so ni mai remaining choirs non goi te hini anyway dung chui na dung lo na king chui na king lo kho sa mi tai requested a mai tong the judges non nu thin ni okay Now tuan gan
bay na son chui na swallow da kan thei mi thei aram thui zang Baptist Church tong women choir non te na ni goi tani ro ngong na sembu mai tilo mi studio matang kho tat na bam thei serial number 27 aram ni non goi ni son chui na son pani thei sa mi telum gai thei matang kho ready sana bam khang serial number 28 ko swani mai na ni goi te hu kho hai pat na ding na ready slow putho sa mi thei kam na remind su da mai to nge tao pat na bam mai hai serial number 27 Baptist Church tong women choir non thei Trina swallow da kan thei mi thei serial number 27 Aram Luang Rang Baptist Church tong women choir non te na ni goi tani dai na thon ko the ragwang tong sembu mai tilo mai sukan dito tao padan abam the serial number 28 tong Baptist Church kan ni goi rena ani goi tong competition tung lu hai tampalo da pani te matang ka ready sanabam khang serial number 29 akani 30 nang nai te kumna ready sulo bam pu serial number 30 rena swaloi lo kan ni thai judges non khang tea break hai ka gan nai pani mai tai note sulo pu judges non doi akani swani mai non rena serial number 30 kan ni wer na swaloi lo kan ni thai mata kha cha jang mai tung break hai kamna judges non khang ti lo pani sa mai tai mai gai min na khau kau taw lo rei mi tong the taw hai pat na bam mai hai serial number 28 tong women society members nan the kan ni goi khorna lu tai mai gai na king da cham la khong Lâu thoáng gan parai
Atau swallow kami hay aram Barak Valley Mission Center Church tong Women Choir nun te son chui na swallow da kan te kanigway tani thon ko te rogong tong sim tilo me su kan dito na nigway ru ko ni atau hay serial number 29 ko patlo da na bam te matang ko serial number 30 te ready slo padiu khang kaloi da na ti thai mi tong te tao pat na ba may hay serial number 29 Baptist Church tong Women Choir nun tay kam na matanggal swan dani may tay serial number 30 nang nigway tay ready sila padiu kang may matangkaw anigway matakat break hay lalo kanitay anigway tong competition hay kabakta kay da pay supat ni kam na tao hay 29 hay swalaw panitay kaniw kang kagantilaw tay Aram Town Baptist Church Long Mai tong Women Choir non gwer na lu te son chui na swallow da kan te kan goi tani dai na thon ko te rogong tong sembu mai tai tilo me so kan dito patan na bam te serial number 30 tong Baptist Church kan goi rena lu hai son khang ready sa na bam te judges non rate ti thai lo mi thai lai na break te nai nang ke tu mi tong tai la the mi jang krina ni goi loi zai gai zai pong the tu mi tong la tai Okay. Nai da dikho tin nakam salo da puthe kami thei tho nai da panthe mai gai mina mai tai no lo prio ma absolo kan unit en ra lang panini tin nakakhan na sapat sagot bam tin the phulo gai makhe mai tai ataw hay serial number 30 tong choir nan loy sualoy kanitai matakhat na panide so andani mai goi tani kagan la sang lo lage nan ni goi ni jamdan china jamdan mongkhono matakhat mai tangai thei tho break hay nai pani thei to mai tai mai gai mina khau kom na ka mi daw lo da mai tong the thong ko thei Nai riu gan mai ru
ไปนะสอนจุยนะส่วนเราตะกันมวยเทไม่ไต่ serial number 30เขาไปอารามมาขวบ5 Baptist Church ดวง Women Choir นั่นเทกำนาเตาสนาโตกลาสากันกุมนาbreak แต่นายแต่นางแค่นายแต่ปันเทแต่นักกรรมสารเราก็ไม่ไต่เตาให้มาทั้งตรงไอเทมให้กุมนายแต่นับบัมเทไม่แต่ตะไกมั่งไม่หูเขา30 choirs นั่นด้วยนะระวังตรงลูแต่ระวังตรงลาแต่ลูสนะส่วนจุยนะส่วนเราก็ไม่ขังตาไม่ไกลไม่นาบานได้นะบายเราคนนี้ท้องกุเทนนี่กวย participate สุจุยนะสโลไม่ขังตานี้คำนามาทั้งให้ continue สุกัยตะขังอตวง co anchor เขาคำนาที่เราต้องไม่ต้องเท Judge นึกว่าปังเรนามาขัด break ลาบ้องขอให้นึกว่าตองหกายเมลามอารามลูบังลอง Baptist Church ของ Baptist Church เนี่ยกันลาเราไม่สุดที่ท้อ information กันอยู่นะจำได้นะบ่ไม่กันเขารอกไม่ Bible ให้กำนา compact size edition ให้กำนา stall เขาแต่นายนะบ่ไม่เท่าคมเอรินาลาโลนี้ไทยลูปาไพซิรุกเรงูตีนะลาโลนูปนี่สามีไทยไม่กันมินะเขาติไทยได้ไม่ต้องไทย
guiding aram lubang luang Baptist Church tuang galaw non goi rena choreography ho gai me helia logan the music khot lo me gan khodung rai rai na bam ngam makhina kanuk thau ni ha ge chau tike to ko me tong chau to wa bani thina ni control sana dongwam tong the kho hai dung na ba me ani goi tong cha khong samai leaders nan goi nei pai na enjoy sana bam khong enjoy sana bam ka nei to mi tai ning lo we kanu goi khang tani bat dai na bat dab lo do goi khon ni thon ko the kam na kanu goi lam chin na lam lo me tani kanu goi tani thon ko mi tong the me na ra mga individual items azu hai kam na ka gan nai wang mini nai me tai ka gan zaw la na committee be krin na nin ni goi tai ka gan ti lo me tani su pa ni sa me tai ni kam na announcement te ti thai lo me tong the taw tho competition hai ka bang ta kai da khang atong ko host kamerana zai lo da kan di tho kam na ready ni suna bam the ani goi tong competition hai loi ni loi zai pen the loi zai ka di thai ani goi tong combined choir no na 37 38 tong choirs no na lu ka riu na swan me gan tani la da pani me khang tani me gai me na chamdan na khwala bam kho sa me tai kam na ka loi da na remind su me tong thai Serial number 31 hai gong tang na bam the tar kani rina ka gan gong la lo mi su di tho hi tang kani thai serial number 32 rina ka gan gong la da bi khang ready su bang di khang jang hoi da ti thai tang the thon ko the tat na bam the kam na mi hai serial number 31 tuang choir non the kam na kani so loi kan the serial number 32 kho so dani me non goi na hu bia kho hai tat gwang lo la na ready sana bam khang ti thai mi tong the jang na ta lo pu do gan su gan dai sumai ra magi thai pom kho ka dau cha mo me azu ni nai na bam si ni me goi tai ga lo la na me tong conference kho hai ka za lo ni dinge so lo ni dinge participate so lo ni dinge to me tong long ning da nai na ni goi gong tang lo na ba me khang ta pai na dai na tuan ko we jang na ta lo pu do kam na suan chui na so lo pu tho sa mi tai kam na ka di da me tong thai
ส่วนจุยนะส่วนเราได้กันเทมีแต่ serial number 31คลาลอง Baptist Church จง Women Choir ปังนี่ดาส่วนเรากันตรงเทก็มาต่อที่ serial number 32นี่ดากันของเราไม่สุดที่ท้อมาฮิตังกันที่ไทย serial number 33นี่นะ ready ส่วนเราได้ไปเดียวข้างจังหวะในที่ไทยทวนกันเทตัดกวางนบะเมกันเขา Bible กะละ Bible compact size 9นบะเมเท่ากับเวลาโลนี้ไทย stall ขด9นบะเมจนนาซาเราก็ไม่ไทย compact size ซะไม่ไทยเทียมไม่ size แต่เทอันนี้ก็ Bible กะหูน้องปากก็ไม่โทได้นะริดนี่ริดเรได้กันได้ที่มีโทริดนี่ริดเทตะกี้โทอัตเอาไม่ตัว compact size โทอันนี้ก็พุ่งซาระรับไปให้กุมไม่ตัวอาหูคนไหนนะบ้าไม่ตัวไซส์เขาปนิเททกุมไอกะเฮาไม่ไหนที่ทอสินกายจารับไม่เทกุมนาริดนิริดฮักมาเคเทียมเตไม่ทอนี่กุมเตนะทกุมเวลาเหล่านี้ที่ทอลูปาไพสรุกริงมูตีนะลิวเหล่าหนุเทสตอลฮูคอคาวน์เตอร์ขติ้งนายนะบัมเทกับปีรูขตานี้สตอลขตานายนะบัมเทซาไม่ไตกุมนาติไทยเราไม่ต้องเทมีแต่ Israel number 32 Aram Rang Zang Baptist Church ของ Women Choir ปังเทลู่ไฮ competition ไทยติ้งแซงเขตกิ้งกายเขตไม่แต่เขาทองนะบอมเทว่ากระตังวงได้เป็นเดือนนี้ให้สองเฮียนส่วนนั้นปงเอตไม่ลงไงมาเท่าที่ Israel number 33มีนักการลาล้อไม่สุดที่ท้อคำลามีตังกันที่ไทย34ท่า ready สุบอมที่ข้างจังหวะในที่ไทยทวนกุเท
Serial number 33 Aram Jayon Baptist Church Sigui Long Thong Women Choir Bangrina Swan Chui na swala da kan the Guang number mitong serial number hai serial number 34 ina guang da pani kumani wei hai loi pani ti the serial number 37 ko loi nge kum bizang krina guang da kham binung wei tong choir nung wei pang khang lungning ti thau lo misuna ni wei ban hiu chui na hui hiu lo khoตัดนับไม่เขากะลาไบเบิลร้องไม่ตรงไบเบิลเทียมไม่ให้ทก็ไม่ลาโลนี้ไทยลาโลหนูเวตุนาซาเราก็ไม่ไตอาศัยคนสุนทรเซลใส่รวยเทจวนรวยเทสิทธิ์งำกันเทตุนาติไทยกองละเวทก็ไม่กะเกนนายนะลาโลนี้ไม่นายบางคนนี่ไทยทออัฐวนให้กำนากอมิตี้เบียกรนาติไทยโลดับนี้นายมาสามีแต่นี่ไม่ไกไม่นาลาจุยนะเจียนนะเรากองทงละให้ป้านี่นะลาโลนะบ่ไม่กวยตันนี้ก็เลยตันนะทวนกูมีตรงเทกำนานายเด็ดเทตัวมีตรงเป่าตันนี้นั่นนี่กวยเขากำนาrelease เราดับนี้กำนาไม่ขังตันนี้ควรนะบ่โมสามีแต่กำนาทวนกูมีลาตันนี้กำนาสาเราดับมีตรงเท thank you Kingai dinge Aram Mukti Namdai Baptist Church Chong Women Choir Pangrina Swan Chui na swala da kan the tao tu katang khao serial number 35 ina ka gong la la mi suti tho 35 tang no bom the ni wei tong choir competition thai 37 ka loi kange ti loi ni mage sai tong lu hai kingai tu mai tho ti loi ni mage ka ma katang gwang da mai nong wei ni Swan Chui na swan ptiu khang ani wei tong biak train da best wishes ai ti lo tong the thon ko the 36 tai ready slow dap di khang di thai
Swan Chui around Tarong Baptist Church Women Choir Bang Swan Chui na solo ka ding the ni ru ni ra gwang tong sayam gai mi dai ti lo mi su ti tho tao thu ka tang kho serial number 36 rin na ka gong la lo mi su ti tho itang ni tai 37 tai ready slo da pa tho mi tai kham mai su ni the ni tong sai group B competitions tong kham liang mai 37 tai ready slo da kha ti type tong the mi te le ka zau da ni goi mi tong program khau ka zau na ba mai pui goi khani hol lung ko ba mi goi hai ta lo da bi tong mak na mi tong competition thai loi ni thai dala nong to komba ni goi hai combine sulana group B ko ka za me queer goi ta pull suna swan da ni hi khang tarina ta lo da bi tong mak na mi tong stage ko hai bam lob di khang ti thai loi pa sam khang mai gai mi ta dung lob di ren ra mai sin da kheng na dung lob di khang jang hoi mi le ka za na ti thai tong the thon ko the Nugaye Swan Chui na solo dinge mitai serial number 36 around Puching Baptist Church Women Choir Pangrina swalo kan tung the matao kham liang mi khau suna serial number 37 rina lalap ni mi hai kham liang mai the kaniu tong lung ning ti thalo mi suna kaniu to welcome su mai suna bat ba dai mi kha hi lo da kho kon ko
serial number 37 hai swan tang sina ne new bom taloda mana mi tong bom khota ko ma ding lo pudi khang ti thaye ni he loi gane thai mai gai mai loi pada mi tong rasoi nim lo mi te loi gane thai ni wai combine choir sina mi tong lu hai swan sam lo khong e ko ma dang new bom ta dang mana ne new ding na bom mi tong bom khota ding lo khang jang khoi ne ti thaye thon ko the thon ku ding the aram Chingkao Baptist Church Women Choir bang ta thon ku ding the son chui na solo ding the nang di ru khoni ra gong tong siam gai mi ti lo ma su di tho komba ani tong competitions ku to mi hai khore na loi lo the komba tingkom kan nai ka thom practice su gang tu mai tho son chui ngam ding the nang mi hai ni first la ngam bong the na lum gai the komba tingkom kan nai covid tong luan krina tingkom kan nai practice su gang mi nang goi ren ra lak na sen dui kai na practice lok mai goi khang mai kai mai thau ding na bat bat ai mi kha bai lo kho thon ku e ko ma ni goi tong choir competition ke to group B tong choir competitions ke to mi khorina loi lo pani the ko ma hai goi ni goi tong competition item hai loi lo mi tong suna rasoi nim lo ni mai ti hai ni goi tong lu cha khong sumai kaza sabiu mna salana azaina malang mai women executive member R&B kumai ka gang la la mi su ti tha mai gai mai pi khom kai the ra gong jang kha kolom sam na kho kolom kho Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kati ke himroi kagan kathoi na khau dai na ba mera gwang man sai kathoi na ta aniwa RBCC me pui kathoi ta rong mai pui na kathoi rong mai puna kathoi ta nang ni injen bu na injela ba me to me asai ha ani goi la tau na ba me nang ta dai na thong kwe pura gwang nang ra ani goi ta thai pha le la me na ram manang ram gai ta ani goi ta sai ha tining tau lo na dolang tai A group re na competition tay sukan the kama asai hai B group re ni sukai lauda the in thwa ni gong da pani mai C group re sudani mai mi tuan ka gwai ha ani gwai kandi migzaw khang kandi tong long ka ani gwai subam ton ra mai ko me ke apura gwang asai swana ba mai sana ba mai nang latan lu sona ani gwai sa swan akhema bumang panti khalom me panti khau phai ko kam ka so kunu khang ani gwai mi tong lang plo ba me duan gwai ha
ลมไม่ปันตีเข้าที่สร้างที่ได้ทาลบว่าตนาโรงไม่ปีนาก็ให้ที่นางเสียแล้วว่าตนาริงปารุวันเขาให้ได้ก็มาใส่ให้ตุลางไตผมมาเก็ตทวนเต็งเมกนี่ส่วนนักเขียมนะปั๊มเมอาสาเรยลาส่วนตลาบำนุเออาสาลามักบำนุเอก็ไม่ได้เกอันนี้เว้เขาเจ้าซีไม่ซักไม่ตีลาวเรียวอันนี้ลงหับไม่ตีลาวเรียวก็ไม่ได้เกนังตัวกษากันดีเขาอันนี้เว้นังตะทวนนับำนี้ไม่มั่งแต่อาศัยอาริบิซีไม่ปุยนุ่นเลยนังตะทวนคูนับำไม่ตรงไงทำไมอันนี้ปุยก็ถอยเขาที่นิ่งเตาละว่ามาริงพอระวังไม่ตรงบำเขากงเรานับำไก่ไม่ก็ถอยปูปนี่ก็มันก็ทัศบวนนนปนี่ปุยนนปนี่กงเรานับำไก่ไม่สร้างไม่ได้ไม่นึกเว้ยปนิกงเรานำบำไก่ไม่กระถุยให้มีตรงหอลงเขากงเราไม่กระถุยนังตัวก้นไม่สวยเหี่ยมตลาดเต่ากันที่เท่าธนาเด็กพอระวังนังสังเขาสวยปลาปิดตรงไทยทวนกุ้ยนังดาตาหายเนี่ยใส่เนี่ยไม่ได้ติงลงเขาอันนี้ไว้ข้างละควรในปากริธานตาติงเจงกันลงเขามีตรงตันโดนให้กายนังเดือดใจสกลไม่ข้างตาทวนกูน้ำไม่แม่ทิ้วให้ในนี่ไม่พังขนาดบังเขียวเลี้ยงกันไม่ได้ให้ไว้ให้จีสังเขาเน้มเราปิดตรงไทยจีสังเขาถึงกูนั่นนายAmen. รวยไม่ทวงราสวยนิ่มจุยนะนิ่มละไม่ในรูปนี้เราก็ต้องเสียมไก่ไม่ติดละไม่สุดที่ท้อเต่าจูcombine queers นะ group B ก็จะละไม่กวยแต่ดิ่งนะบ่ไม่มีตรงโฮลก็บ่มีตรงมันใส่กวยนี่เท่าดิ่งเราป่วยไทยมีตรงรูให้ไม่ไก่ไม่เท่าดิ่งซ้ำนะส่วนเราปนี้directing ti lo ne mai ni koi tong sakhong so mai ni koi ta oza David Gon mai kamai na ti lo na sai kama kamai na hu ko ding lo thai dala nai son kamai ka hak tu kama ni koi son kai kan the mai kai mai son tan na son ko ni ani to conference hai athong kan ni thai loi kan ni the ko mi jang khrina ka gan gai na bom kho ko mi tong gan gai na bom kho ni koi ka tau za mai ti wa mi tong gan kho su chui na su lo kho mai saloni bi tong the Ready so tini. Tuh okay. Tuan kue mai gay na ta directing teacher na tilo mai Mr. David Gon mai tini tongku the ko ma judges kue kani kham mai suna ba ba da im kha hilo da kho tongku the Ani tuan group C trong competition kan slot thai koi pani group C tuang mai kin akat zelo na mi hang ahu khau kwang lau na puo Group C, tong slot hai ani khoi pani. Kamla na group C tong slot in charge tani announcing booth ka wang la potho kamla na
Group C to representative Maikin akat sana gong lau po. Group C ตรง choir list อทวนให้อาศัยกุมนาตัดไกบัดนี้กลานตานดวนเขาไม่เข้าใจ participate สิโลนี่ไม่ตรง church นุนตรงกษันแต่ไอกุมป้าปะโลนี่ Azuram Baptist Church Bethel Baptist Church บวนรวงเตาไดซาง Baptist Church ซางได Baptist Church ซิวลวน Baptist Church สรัมรัม Center Baptist Church ไดลอง Baptist Church ดุยไกลอง Baptist Church Emmanuel Baptist Church กาเตา Baptist Church ไกดิมซาง2 Baptist Church ไกดิมซาง Baptist Church กะฮูลอง Baptist Church คังซิวลวน Baptist Church คุมซี2 Baptist Church ลงไม้1 Baptist Church ลงไม้2 Baptist Church ลงไม้3 Baptist Church ลงไม้4 Baptist Church ลวงบา Baptist Church ลูบังหลวง Baptist Church บักควบ3 Baptist Church Model Baptist Church นำจิง Baptist Church นำไดหลวง Baptist Church ปะลอง Baptist Church ฟาลอง1 Baptist Church ปุยล้วน Baptist Church รังคุง1 Baptist Church เร่งปัง Baptist Church สังรุง Baptist Church สังรุงปัง Baptist Church สัตุได Baptist Church ส่วนรัม Lower Baptist Church ตามันลง Baptist Church ตาใจไก่พูน Baptist Church ทิวล้วน Baptist Church ตาม Baptist Church ตามันลงอาคาดีบัมไกซาง Baptist Church กะกวยนะ40 Church ด้วยเลยนะอาทวดดวงกลานตานดวนเขาให้ Group C ตรง competition ในตะไกเดปนี้ไม่ต้องป้าปะไกก็ไม่ต้องซันเขากระเซาไม่ต้อง Church ตรงไม่คินอาคาขัดด้วยนะกวางแล้วนะไม่ต้องในนี้ก็ให้ตรง Cereal ให้ควยเราพุทโธสามีให้กระบายนะบ้าเมกวางนะควยเราพุทโธไลน์เขาให้ rush จนดิ้งไม่ผ่านอาคาดก็นะควยนะตัดกันไม่ตั้งเลยนะกวางเราไปไกลพนี่นี่แต่นั้นนี่ซาโตโลนี่เขาดิ้งหัวไม่ใส่ไทยนั่นนี่ไว้ก่อนวิญญาณนี่สูบพลาเกแต่นั้นนี่ไงกระบังเขากระบังไก่เราคำมอนนี่อาคาดไก่ควยรวยนะแต่ดัดกันไม่ตั้งเขาแต่ละนะ